หญิงสาวออกจากบ้านในเช้าวันนั้นแต่งตัวสวยที่สุดในชีวิตเพราะกำลังจะไปพบผู้ชายที่สัญญาว่าจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่สิ่งที่รออยู่ปลายทางไม่ใช่งานแต่งงานแต่มันคือความตายผู้หญิงหลายคนในรัฐกัวประเทศอินเดียหายตัวไปอย่างปริศนาบางคนถูกพบเป็นศพกลางป่าบางคนถูกจัดฉากเหมือนการฆ่าตัวตายแต่เมื่อคดีเหล่านี้ถูกนำมาประติดประต่อเข้าด้วยกันตำรวจก็พบว่าทุกเส้นทางนำไปสู่ชายคนเดียวยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังวันนี้เราจะพาไปเปิดแฟ้มคดีของมหานันนาอิกชายผู้ใช้คำว่าแต่งงานเป็นกับดักหลอกหญิงสาวให้ตกหลุมรักก่อนจะปลิดชีวิตเหยื่อไปมากถึง16รายมหานันนาอิกเกิดเมื่อปี 1969 ณ หมู่บ้านชิโรดา รัฐกลัว ประเทศอินเดีย เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงานที่อาศัยอยู่ในย่านชิโรดา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผู้คนส่วนใหญ่หาเลี้ยงชีพด้วยการใช้แรงงานในภาคเกษตรกรรมและงานรับจ้างทั่วไป พ่อแม่ของเขาต้องทำงานหนักเพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวเขาศึกษาในโรงเรียนท้องถิ่นเพียงไม่กี่ปีแต่ไม่สามารถเรียนต่อจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานได้โดยเขาตัดสินใจลาออกกลางคันเพื่อออกมาทำงานรับจ้างหาเงินมาจุนเจือชีวิตในช่วงต้นปี 1980 เขาเริ่มหันมาทำอาชีพขับรถริกชอว์หรือ3ล้อเครื่องซึ่งเป็นยานพาหนะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการสัญจรไปมาของคนในพื้นที่รัฐกลัวการขับรถรับจ้างทุกวันทำให้เขาต้องเดินทางผ่านทุกซอกซอยและเส้นทางลัดในเมืองชิโรดาและพื้นที่รอบนอกอย่างต่อเนื่องจนเขาสามารถจดจำลักษณะพื้นที่ของเมืองและจุดอับสายตาต่างๆได้เป็นอย่างดีอาชีพนี้ยังช่วยให้เขาเป็นคนที่กว้างขวางและเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้คนในชุมชนได้ง่ายกว่าคนอาชีพอื่นเมื่อเข้าสู่ช่วงต้นปี 1990 มหานันเริ่มขยายขอบเขตการทำงานมายังเมืองพรดาและเริ่มสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นที่ยอมรับของคนในเมืองเขาจงใจเสนอตัวเองในฐานะคนขับรถ3ล้อที่สุภาพเอื้อเฟื้อและมีความน่าเชื่อถือสูงโดยเฉพาะในสายตาของผู้โดยสารผู้หญิงที่ต้องเดินทางเพียงลำพังเขามักจะอาสาช่วยยกของหนักๆหรือให้บริการรับส่งผู้สูงอายุไปยังวัดวาอารามโดยไม่คิดเงินในบางครั้งเพื่อสร้างความไว้วางใจและปิดบังตัวตนที่แท้จริงเพื่อไม่ให้ใครสงสัยพฤติกรรมที่ดูอ่อนน้อมและพูดจาที่ดูเป็นกันเองทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ผู้คนในละแวกนั้นเรียกใช้บริการอยู่เสมอเขาใช้เวลาในช่วงที่ขับรถรับส่งผู้โดยสารคอยสังเกตพฤติกรรมและคัดกรองเหยื่อที่มีลักษณะเฉพาะโดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มหญิงสาวโสดจากครอบครัวที่ขัดสนที่กำลังดิ้นรนหาทางออกให้กับชีวิตหรือหญิงสาวที่มองหาโอกาสในการแต่งงานเพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของตนเองและครอบครัวให้ดีขึ้นได้การสร้างฉากหน้าเป็นคนธรรมะธรรมโมและชอบช่วยเหลือสังคมทำให้เขาเข้าถึงตัวตนของหญิงสาวเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีใครระแวงในช่วงปี 1992 มหานันเริ่มสังเกตเห็นค่านิยมของหญิงสาวในท้องถิ่นที่พยายามเก็บหอมรอมริบและซื้อเครื่องประดับทองคำสะสมไว้ทีละเล็กละน้อยเพื่อเตรียมไว้เป็นสินเดิมพันสำหรับการแต่งงานตามประเพณีของชาวอินเดียหรือสินสอดที่ฝ่ายหญิงมอบให้กับฝ่ายชายเขาเล็งเห็นว่าทองคำเหล่านี้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงและสามารถนำไปแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายโดยยากต่อการตรวจสอบที่มาเขาจึงเริ่มวางแผนที่จะใช้ความต้องการมีครอบครัวของหญิงสาวเหล่านั้นมาเป็นจุดอ่อนในการล่อลวงโดยตั้งใจจะเข้าไปทำความรู้จักและสร้างความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวเพื่อโน้มน้าวให้เหยื่อหลงเชื่อว่าเขาต้องการจะแต่งงานด้วยจริงๆและการเลือกเป้าหมายของเขาได้คิดมาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วโดยเขาจะเน้นไปที่ผู้หญิงที่ไม่มีญาติพี่น้องที่เข้มงวดคอยดูแลหรือหญิงสาวที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวจนสังคมมักจะมองข้ามความสำคัญของพวกเธอไปซึ่งเขามองว่าหากคนกลุ่มนี้หายตัวไปอย่างกระทันหันก็จะไม่มีใครออกตามหาอย่างจริงจังทำให้เขาสามารถหลบเลี่ยงการตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรมได้เป็นเวลานานตลอดปี 1993 มหานันจะใช้เวลาว่างจากการรับจ้างขับรถ3ล้อเพื่อออกสำรวจพื้นที่รกทึบและไร่มะม่วงหิมพานต์ที่ตั้งอยู่ตามแนวเขาและรอบนอกเมืองชิโรดาอย่างละเอียด
เขาตั้งใจมองหาจุดที่เป็นที่ดินส่วนบุคคลและมีทางเข้าออกที่ซับซ้อน เพื่อจะใช้เป็นสถานที่สำหรับลงมือสังหารและจัดการกับทรัพย์สินของเหยื่อโดยไม่ต้องระแวงว่าจะมีคนงานหรือชาวบ้านเดินมาพบเห็นเขาเริ่มศึกษาตารางเวลาการเดินทางและเส้นทางเดินเท้าประจำวันของหญิงสาวเป้าหมายที่เขาหมายตาไว้เพื่อประเมินว่าช่วงเวลาใดที่พวกเธอจะอยู่ในสถานะที่อ่อนแอที่สุดและเวลาที่พวกเธออยู่ตัวคนเดียวในจุดที่ลับตาคนนอกจากนี้เขายังเริ่มฝึกฝนเทคนิคการเจรจาหวานล้อมให้ดูแนบเนียนและน่าหลงไหลยิ่งขึ้นโดยมีจุดประสงค์หลักคือการทำให้เหยื่อยอมตกลงใจออกไปพบกับเขาเพียงคนเดียวในสถานที่เปลี่ยวที่เขาจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแผนทั้งหมดถูกจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดีเพื่อรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการลงมือเป็นครั้งแรกวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1994 มหานันเริ่มต้นแผนที่เตรียมไว้อย่างดี โดยเขาจะขับรถ3 ล้อไปรับกุลาบี หญิงสาวที่เขารู้จักดีในละแวกนั้น เธอทำงานเป็นช่างตัดเย็บผ้าในตลาด มหานันจะหลอกโดยการใช้ชื่อปลอมว่าโกวิน และเขาจะให้คำมั่นสัญญาเรื่องการจะมาสู่ขอและแต่งงาน เป็นเหยื่อล่อหญิงสาว เขาหลอกให้เธอเชื่อว่าเขาต้องการไปหาที่ดินผืนงามเพื่อสร้างครอบครัวในอนาคตรถ3 ล้อมุ่งหน้าเข้าไปในเขตป่าไร่มะม่วงหิมพานต์ที่ห่างไกลจากย่านชุมชนเมืองพอนดาจนถึงจุดที่แทบไม่มีคนสัญจรผ่านเมื่อถึงจุดที่ลับตาคนแล้วมหานันจอดรถแล้วเริ่มทำตามแผนที่วางเอาไว้เขาบอกกุลาบีว่าก่อนที่จะคุยเรื่องงานแต่งงานอย่างเป็นทางการพวกเขาต้องทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสียก่อนโดยมีเงื่อนไขสำคัญคือเธอต้องถอดเครื่องประดับทองคำทุกชิ้นที่สวมอยู่ทั้งสร้อยคอแหวนและกำไลออกมาวางรวมกันไว้บนพื้นดินเพื่อประกอบพิธีกุลาบีหลงเชื่อใจในตัวชายหนุ่มที่เธอคิดว่าจะมาเป็นสามีในอนาคตจึงยอมทำตามคำสั่งนั้นอย่างว่าง่ายเธอปลดทองออกจนหมดทุกชิ้นโดยไม่ระแวงว่านี่คือกับดักที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปล้นชิงทรัพย์และสังหารทันทีที่กุลาบีวางเครื่องประดับทองคำลงและก้มหน้าลงเพื่อเตรียมเริ่มพิธีนั้นมหานันก็คว้าก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาแล้วทุบเข้าที่ศีรษะของเธออย่างแรงกระแทกจากหินทำให้เหยื่อล้มลงโดยไม่ทันได้ส่งเสียงร้องออกมาเขาทุบซ้ำลงไปอีกหลายครั้งจนแน่ใจว่าเธอเสียชีวิตแล้วจริงๆหลังจากนั้นมหานันจะรีบรวบเครื่องประดับทองคำเหล่านั้นใส่กระเป๋าของตัวเองทันทีเขาไม่ได้ใช้ความละเอียดในการอำพรางร่างของเหยื่อมากนักในครั้งแรกนี้เขาทำแค่เพียงลากร่างของกุลาบีเข้าไปซุกซ่อนไว้ในพุ่มไม้หนาทึบเพื่อบดบังจากสายตาคนเดินทางที่อาจจะผ่านมาเห็นได้เลือดที่ติดอยู่บนก้อนหินและพื้นดินถูกปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติโดยไม่มีการกำจัดร่องรอยหลักฐานเขาทิ้งที่เกิดเหตุไปพร้อมกับสมบัติของเหยื่อที่กลายเป็นเงินทุนก้อนแรกจากการฆาตกรรมซึ่งเขาจะนำทองเหล่านั้นไปขายกับร้านทองในย่านใกล้เคียงเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดมาใช้สอยในชีวิตประจำวันเมื่อกุลาบีไม่ได้กลับบ้านครอบครัวของเธอก็เริ่มกระวนกระวายใจและออกตามหาเธอตามบ้านเพื่อนฝูงแต่ไม่พบวี่แววใดๆเลยพ่อแม่ของเธอจึงเดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อแจ้งคนหายแต่ว่าการตอบรับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนนั้นกลับเป็นไปอย่างเฉยเมยตำรวจสรุปสาเหตุการหายตัวไปอย่างรวดเร็วว่าเป็นเพียงพฤติกรรมวัยรุ่นที่หนีตามผู้ชายไปโดยให้เหตุผลกับครอบครัวว่าลูกสาวของพวกเขาน่าจะแอบไปใช้ชีวิตกับคนรักแล้วเดี๋ยวก็คงกลับมาเองการเพิกเฉยของเจ้าหน้าที่ทำให้ไม่มีการตั้งชุดสืบสวนหรือการลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างจริงจังครอบครัวต้องรวบรวมกำลังกันเองออกค้นหาตามป่าเขาและลำคลองรอบๆแต่พื้นที่ป่าที่กว้างใหญ่ทำให้การค้นหาแบบไร้ทิศทางเป็นไปได้ยากมากวันต่อมาเมื่อชาวบ้านที่เข้าไปเก็บของป่าได้พบศพของกุลาบีเนื่องจากสภาพอากาศร้อนชื้นจัดของป่าเขตนั้นทำให้สภาพศพบวมช้ำจนแทบระบุตัวตนไม่ได้ตำรวจสถานีพอนดาทำได้แค่มาถ่ายรูปและบันทึกข้อมูลคร่าวๆโดยไม่ส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดครอบครัวกุลาบีต้องถูกเรียกตัวมาเพื่อยืนยันตัวตนจากเสื้อผ้าที่ติดตัวมากับร่างผู้ตายและเครื่องประดับทองคำชิ้นเล็กๆที่ยังหลงเหลืออยู่แม่ของกุลาบีเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นนี่ใช่ลูกฉันจริงๆแต่ทำไมตำรวจไม่ช่วยหาตัวคนร้ายเลยสักคนแต่เจ้าหน้าที่กลับตอบสั้นๆว่าเป็นคดีฆาตกรรมชิงทรัพย์โดยไม่ทราบตัวคนร้ายและไม่มีพยานที่พบเห็นในบริเวณที่เกิดเหตุเลยแม้ว่าจะมีชาวบ้านบางคนให้ข้อมูลว่าเห็นกุลาบีขึ้นรถ3 ล้อออกไปในวันที่เธอหายตัวไป
แต่ตำรวจกลับไม่ได้ตรวจสอบรายชื่อคนขับรถ3 ล้อในพื้นที่ หรือสอบปากคำกลุ่มคนขับที่คิวรถเลยแม้แต่คนเดียวความล้มเหลวในการสืบสวนเบื้องต้นของตำรวจกลายเป็นปัจจัยหลักที่เปิดโอกาสให้ฆาตกรลอยนวลคดีของกุลาบีถูกบันทึกลงในแฟ้มคดีที่ไม่มีความคืบหน้าในช่วงปลายปี 1994 หลังจากที่การฆาตกรรมครั้งแรกผ่านพ้นไปโดยไม่มีใครสงสัย มหานันท์เริ่มมองหาเป้าหมายรายใหม่ที่ง่ายต่อการเข้าถึงและมีทรัพย์สินติดตัว เขาเลือกดาชนาเป็นเป้าหมาย และเขาจะใช้วิธีการสร้างความสนิทสนมและอาสาขับรถไปส่งในจุดที่เธอกำลังจะเดินทางไป แต่ในครั้งนี้เขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการปลิดชีวิตเหยื่ออย่างสิ้นเชิงเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกตรวจพบร่องรอยการต่อสู้เมื่อเขาพาเหยื่อเข้าไปในพื้นที่รกร้างที่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนแล้วเขาอาศัยจังหวะที่เหยื่อเดินนำหน้าไปและเขาจะเข้าประชิดตัวจากทางด้านหลังแล้วคว้าผ้าดูปัตตาหรือผ้าคลุมไหล่ที่เธอสวมใส่อยู่นำมาพันรอบคอของเธออย่างรวดเร็วการรัดคอจากด้านหลังทำให้เขาสามารถใช้แรงดึงได้อย่างเต็มที่ในขณะที่เหยื่อไม่มีโอกาสหันมาต่อสู้มหานันท์พบว่าการใช้ผ้าดูปัตตาทำให้ทุกอย่างเงียบสงบได้อย่างรวดเร็วและไม่มีเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือใดๆที่สำคัญที่สุดคือไม่มีคราบเลือดกระเซ็นเปื้อนเสื้อผ้าของเขาเหมือนการใช้ของแข็งทุบหัวเหยื่อครั้งก่อนทำให้เขาสามารถเดินออกจากจุดเกิดเหตุและขับรถ3 ล้อกลับไปทำงานต่อได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติบนร่างกายของเขาเลยหลังจากการสังหารดาชนาเสร็จสิ้นมหานันท์เริ่มแผนการอำพรางคดีที่เขาคิดว่าแนบเนียนกว่าเดิมโดยการจัดฉากฆาตกรรมให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายเขาแบกศพของเธอไปยังต้นมะม่วงหิมพานต์ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดชันของเนินเขาร้างจากนั้นเขาจะใช้ผ้าดูปัตตาผืนเดิมที่เป็นอาวุธสังหารมาผูกเป็นเงื่อนที่แน่นหนาและคล้องเข้ากับกิ่งไม้ที่แข็งแรงพอจะรับน้ำหนักตัวได้เขาจัดแจงนำร่างของเธอขึ้นแขวนในลักษณะที่ให้ปลายเท้าเกือบแตะพื้นหรืออยู่ในท่ายืนเพื่อลวงตาว่าเหยื่อเป็นคนปีนขึ้นไปผูกคอเองนอกจากนี้เขายังใส่ใจรายละเอียดด้วยการนำรองเท้าแตะและของใช้ส่วนตัวของเหยื่อมาวางที่โคนต้นไม้และจัดระเบียบไว้อย่างเรียบร้อยเป็นการสร้างภาพว่าดาชนาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเพราะความเศร้าโศกเสียใจมหานันท์ทำการปลดสร้อยคอทองคำและเครื่องประดับราคาแพงออกจากร่างของเธออย่างใจเย็นก่อนจะทิ้งศพไว้ในสภาพที่ถูกจัดฉากไว้แล้ววันที่ 30 กันยายน ปี 1994 เมื่อมีชาวบ้านมาพบศพดาชนาแขวนคออยู่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีพอนดาเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและหลงเชื่อตามฉากที่มหานั้นจัดวางไว้ในทันทีตำรวจลงความเห็นในรายงานเบื้องต้นว่าเป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายโดยตั้งสมมุติฐานว่าเหยื่ออาจจะมีความผิดหวังในเรื่องความรักหรือมีปัญหาครอบครัวที่หาทางออกไม่ได้ในช่วงเวลานั้นการชันสูตรศพในกรณีที่ดูเหมือนการผูกคอตายมักจะไม่ถูกดำเนินการอย่างละเอียดมากนักเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจสอบทิศทางของรอยรัดที่อาจเกิดขึ้นก่อนการแขวนจริงรวมถึงไม่มีการตรวจหาเศษผิวหนังหรือ DNA ของบุคคลอื่นภายใต้เล็บของเหยื่อยิ่งไปกว่านั้นคือด้วยฐานะที่ยากจนของครอบครัวเหยื่อทำให้ตำรวจต้องพูดจาหวานล้อมและกดดันให้พ่อแม่ของดาชนายอมรับว่าลูกสาวมีสภาวะทางจิตใจที่ไม่มั่นคงเพื่อที่จะได้ปิดสำนวนคดีให้จบลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องมีการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดเพิ่มเติมการเพิกเฉยต่อความผิดปกติในที่เกิดเหตุและรอยถลอกบนร่างกายเหยื่อทำให้มหานันท์รอดพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปได้อย่างง่ายดายในขณะที่ครอบครัวดาชนากำลังจัดเตรียมพิธีชาปนกิจมหานันท์ก็ยังไปร่วมงานของเธอด้วยสีหน้าที่โศกเศร้าและคอยช่วยจัดงานช่วยต้อนรับแขกและยังยืนคอยปลอบแม่ดาชนาที่ร้องไห้ความสำเร็จในการตบตาเจ้าหน้าที่ในคดีของดาชนาทำให้มหานันท์เกิดความมั่นใจในวิธีการสังหารด้วยผ้าดูปัตตาและการอำพรางศพบนต้นไม้เป็นอย่างมากเขาสังเกตเห็นว่าตำรวจมักจะไม่ให้ความสำคัญกับการหายตัวไปของหญิงสาวหากพบศพในลักษณะที่ดูเหมือนการฆ่าตัวตายเขาจึงเริ่มนำทองคำที่ชิงมาได้ไปขายที่ร้านทองในเมืองอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจำรูปพรรณสันฐานของเครื่องประดับได้จากช่างทองในเขตพื้นที่เดิมเขาใช้ชีวิตตามปกติในฐานะคนขับรถ3 ล้อที่สุภาพและเป็นมิตรเพื่อรักษาภาพลักษณ์บังหน้าในขณะที่เงินจากการขายทองถูกนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและเริ่มลดภาระหนี้สินของเขาได้บ้างแล้ว
เมื่อเห็นว่าข่าวการตายของดาชนาเงียบหายไปและไม่มีใครสืบสาวมาถึงตัวเขาได้เลยเขาเริ่มใช้เวลาในช่วงนั้นในการตระเวนสำรวจเส้นทางป่าและพื้นที่เปลี่ยวอื่นๆเพื่อเตรียมการสำหรับเหยื่อรายต่อไปโดยเขามั่นใจว่าตราบใดที่เขายังใช้ผ้าดูปัดตาและจัดฉากการตายให้ดูเหมือนการฆ่าตัวตายเขาก็จะไม่มีวันถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรต่อเนื่องในช่วงปี 1995 มหานันเริ่มขยายขอบเขตการล่อลวงเหยื่อในพื้นที่เมืองให้มีความซับซ้อนและเป็นระบบมากขึ้นและเป้าหมายในครั้งนี้เขาเลือกวาสันติหญิงสาววัย 19 ปีจากหมู่บ้านหมาดไข่เธอทำงานเป็นแม่บ้านในเขตคัตปาบันซึ่งมหานันจะใช้ภาพลักษณ์คนขับรถ3 ล้อที่ดูน่าเชื่อถือและใจดีเข้าไปตีสนิทกับครอบครัวของเธอโดยเขาจะรับบทเป็นตัวกลางในการจัดหาคู่ครองหรือเป็นพ่อสื่อให้โดยเขาจะแต่งเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มฐานะร่ำรวยที่มีอาชีพมั่นคงในเมืองอื่นที่กำลังมองหาภรรยาที่เพียบพร้อมโดยอ้างว่าฝ่ายชายได้เห็นวาสันติแล้วเกิดความสนใจอย่างมากมหานันใช้จิตวิทยาโน้มน้าวให้วาสันติและครอบครัวเชื่อว่าการพบกันครั้งแรกนั้นสำคัญมากเขาเน้นย้ำให้เธอแต่งตัวด้วยชุดสีสันสดใสและใส่เครื่องประดับด้วยทองคำทั้งหมดที่มีในบ้านไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลหรือต่างหูเพื่อเป็นการแสดงฐานะของเธอและให้ฝ่ายชายเห็นว่าครอบครัวของเธอมีศักดิ์ศรีพอที่จะแต่งงานด้วยซึ่งวาสันติที่หวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ตกลงทำตามคำแนะนำนั้นอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันที่ 11 กันยายน ปี 1995 วาสันติได้เดินทางออกจากบ้านด้วยความหวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เธอสวมชุดสีสันสดใสและใส่เครื่องประดับด้วยทองคำหลายชิ้นตามที่มหานันกำชับไว้เพื่อนบ้านและคนในหมู่บ้านหมาดไคหลายคนเห็นเหตุการณ์ขณะที่วาสันติเดินไปขึ้นรถ3 ล้อของมหานันที่จอดรออยู่หน้าหมู่บ้านอย่างชัดเจนมหานันขับรถพาเธอออกจากเขตชุมชนมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เปลี่ยวที่เบโทราโดยเขามุ่งหน้าไปในเส้นทางสายรองที่ตัดผ่านไร่มะม่วงหิมพานต์ที่รกร้างสถานที่แห่งนี้เป็นจุดที่เขาเคยใช้สังหารเหยื่อรายก่อนหน้าและรู้ดีว่าเป็นจุดอับสายตาที่ไม่มีใครเดินผ่านเมื่อถึงจุดสังหารมหานันเริ่มดำเนินแผนการด้วยวิธีการที่เขาเริ่มทำจนชำนาญเขาจอดรถแล้วบอกกับวาสันติว่าเส้นทางรอยต่อข้างหน้ามักจะมีโจรดักจี้คนสัญจรบ่อยครั้งเขาจึงออกอุบายแซงเป็นหวังดีว่าให้เธอถอดเครื่องประดับทองคำทั้งหมดใส่ไว้ในถุงพลาสติกที่เขาเตรียมมาเพื่อความปลอดภัยโดยอ้างว่าจะซ่อนไว้ใต้เบาะรถ3 ล้อให้ก่อนวาสันติถอดทองคำใส่ถุงเรียบร้อยและเธอกำลังเผลอนั้นมหานันก็ได้อาศัยจังหวะจากทางด้านหลังใช้ผ้าดูปัตตาที่วาสันติสวมอยู่รัดเข้าที่ลำคอของเธออย่างรุนแรงเขาออกแรงดึงจนเธอไม่สามารถส่งเสียงร้องหรือดิ้นรนขัดขืนได้นานนักมหานันรัดจนเหยื่อสลบไปก่อนจะรัดซ้ำอีกครั้งจนแน่ใจว่าเธอสิ้นใจสนิทจากนั้นเขาจึงทิ้งร่างของเธอไว้ในพุ่มไม้หนาทึบใกล้แม่น้ำโอปาก่อนจะหยิบทองและเงินสดหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุการหายตัวไปของวาสันติทำให้ครอบครัวของเธอร้อนใจมากและได้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเธอกำลังตื่นเต้นกับการไปดูตัวเพื่อจะแต่งงานและไม่มีปัญหาชีวิตใดๆรามานาถผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของวาสันติให้การอย่างหนักแน่นต่อตำรวจว่าคนสุดท้ายที่พบกับน้องสาวคือมหานันคนขับรถ3 ล้อที่เป็นคนมารับเธอที่บ้านและเป็นคนนัดแนะเรื่องการแต่งงานนอกจากนี้ทองคำจำนวนมากที่เธอสวมใส่ออกจากบ้านก็หายไปอย่างเป็นปริศนาความสงสัยนี้เริ่มลามไปสู่คนในชุมชนที่เริ่มพูดถึงความเกี่ยวพันของมหานันกับผู้หญิงที่หายตัวไปตำรวจเริ่มได้รับแรงกดดันจากญาติผู้เสียชีวิตให้ดำเนินการสืบสวนมหานันอย่างจริงจังจนทำให้ชื่อของเขาถูกบันทึกไว้ในฐานะผู้ต้องสงสัยที่ต้องมีการจับตามองเป็นครั้งแรกในสาระบบของสถานีตำรวจวันที่ 12 กันยายน ปี 1995 ที่โรงพักเมืองพรดาตำรวจได้ตัดสินใจเรียกตัวมหานันเข้ามาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดหลังจากที่ครอบครัวของวาสันติหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับได้แจ้งเบาะแสสำคัญว่าเธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายขณะขึ้นรถ3 ล้อของเขาไปภายในห้องสอบสวนมหานันยังคงรักษาท่าทางที่นิ่งสงบและสุภาพตามบุคลิกภายนอกที่ชาวเมืองคุ้นเคยเขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นโดยอ้างว่าในวันเกิดเหตุวาสันติเพียงแค่ขอติดรถเขาไปลงที่จุดตัดถนนแห่งหนึ่งเพื่อเดินทางต่อด้วยตัวเองและหลังจากส่งเธอลง
เขาก็ขับรถกลับไปรับผู้โดยสารคนอื่นตามปกติทันที แม้เจ้าหน้าที่สืบสวนจะพบพิรุธในลำดับเวลาที่เขาอ้างซึ่งไม่สอดคล้องกับพยานรายอื่นที่เห็นรถของเขาจอดอยู่นานผิดปกติในพื้นที่เปลี่ยวแต่เนื่องจากในช่วงเวลานั้นยังไม่มีการพบศพหรือหลักฐานทางกายภาพใดๆที่จะยืนยันได้ว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นทำให้ตำรวจทำได้เพียงแค่บันทึกคำให้การและควบคุมตัวเขาไว้ในห้องขังชั่วคราวเพื่อรอการขยายผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยังมาไม่ถึงทันทีที่ข่าวการควบคุมตัวมหานันท์แพร่ออกไปในกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำกลุ่มคนขับรถ3 ล้อในเมืองพรดาจำนวนหลายสิบคนได้รวมตัวกันประท้วงที่หน้าโรงพักเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่อย่างหนักพวกเขาใช้รถ3 ล้อจำนวนมากจอดปิดล้อมทางเข้าออกสถานีตำรวจและส่งเสียงด่าทอเจ้าหน้าที่โดยอ้างว่ามหานันท์เป็นสมาชิกที่ซื่อสัตย์ของชมรมคนขับรถ3 ล้อและเป็นคนดีที่ทำงานหนักหาเลี้ยงครอบครัวกลุ่มผู้ประท้วงมองว่าตำรวจกำลังพยายามหาแพะรับบาปมาปิดคดีคนหายที่ไม่มีความคืบหน้ามานานเพื่อเอาใจนักการเมืองท้องถิ่นโดยมุ่งเป้าไปที่การกลั่นแกล้งคนขับรถ3 ล้อที่ไม่มีทางสู้สถานการณ์เริ่มบานปลายจนเกิดการขว้างปาสิ่งของและพยายามบุกเข้าไปในโรงพักเพื่อชิงตัวผู้ต้องสงสัยพลังมวลชนของกลุ่มคนขับรถซึ่งเป็นอาชีพที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นได้กลายเป็นกำแพงเหล็กที่ปกป้องมหานันท์ไว้จากการสืบสวนที่ควรจะเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายวันที่15 กันยายน ปี 1995เพียง3 วันหลังการถูกจับขังด้วยแรงกดดันจากการประท้วงที่เสี่ยงจะกลายเป็นการจลาจลครั้งใหญ่และยังมีจดหมายจากผู้นำระดับท้องถิ่นของพรรคชิปเสนาส่งตรงถึงสถานีตำรวจเพื่อกดดันให้ยุติเรื่องนี้สารวัตรผู้รับผิดชอบคดีจึงตัดสินใจสั่งให้ปล่อยตัวมหานันท์ออกจากโรงพักในช่วงกลางดึกของวันนั้นเองการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมแม้ว่ารามนาถจะยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเห็นน้องสาวขึ้นรถของชายผู้นี้เป็นคนสุดท้ายก็ตามแต่เจ้าหน้าที่ก็เลือกตัดสินใจปัดตกคดีของวาสันติและลดระดับความสำคัญลงเหลือเพียงสถานะบุคคลสูญหายที่ไม่มีการสืบสวนต่ออย่างจริงจังมหานันท์เดินออกจากสถานีตำรวจท่ามกลางเสียงเชียร์และรอยยิ้มของเพื่อนร่วมอาชีพที่มองว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกรังแกเขาเดินกลับไปนั่งขับรถ3 ล้อของเขาอีกครั้งด้วยความย่ามใจชัยชนะในครั้งนี้ทำให้เขารู้ถึงจุดอ่อนของระบบตำรวจที่ยอมสยบต่อแรงกดดันทางสังคมและมันเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่ทำให้เขามั่นใจว่าตราบใดที่เขายังซ่อนศพได้มิดชิดและมีภาพลักษณ์ทางสังคมที่แข็งแกร่งเขาก็จะสามารถลอยนวลอยู่เหนือกฎหมายต่อไปได้โดยไม่ต้องเกรงกลัวใครอีกในขณะที่ครอบครัวของวาสันติกลับต้องจมอยู่กับความสิ้นหวังแม่ของเธอที่พยายามอ้อนวอนให้ตำรวจตรวจสอบบ้านของมหานันท์กลับถูกขับไล่ออกจากสถานีเพราะเจ้าหน้าที่ไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มข่าวการปล่อยตัวของผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นเริ่มปิดปากเงียบสนิททันทีไม่มีใครกล้าออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของเขาอีกต่อไปเพราะเห็นแล้วว่ากฎหมายไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้มหานันท์เลือกที่จะเก็บตัวเงียบชั่วคราวเพื่อรอให้เรื่องราวค่อยๆเลือนหายไปจากบทสนทนาของคนในเมืองการที่เขารอดออกมาได้ในครั้งนี้ได้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงให้เขาก่อเหตุในครั้งต่อไปที่จะโหดเหี้ยมมากขึ้นกว่าเดิมในปี 1996 มหานันท์เริ่มต้นสร้างฉากหน้าชีวิตใหม่ด้วยการแต่งงานกับปูจาหญิงสาวที่เชื่อมั่นว่าเขาเป็นชายผู้ขยันขันแข็งและมีอนาคตมั่นคงทั้งคู่ย้ายออกจากย่านเดิมในเมืองพรดาเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตคู่ในบ้านหลังใหม่ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปมหานันท์แสดงบทบาทสามีที่แสนดีด้วยการดูแลงานบ้านและจัดหาเครื่องใช้สอยต่างๆมาปรนเปรอภรรยาอย่างสม่ำเสมอเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านในชุมชนใหม่โดยการเข้าร่วมงานบุญประจำปีและอาสาช่วยเหลืองานส่วนรวมของหมู่บ้านเพื่อลบภาพลักษณ์ผู้ต้องสงสัยในคดีหายตัวไปของวสันติที่เคยทำให้เขาต้องขึ้นโรงพักเมื่อปีก่อนหน้าปูจาใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยไม่เคยระแคะระคายเลยว่าเครื่องประดับทองคำบางชิ้นที่เขามอบให้เป็นของขวัญ นั้นแท้จริงแล้วคือทรัพย์สินที่เขาถอดมาจากศพของเหยื่อที่เขาเคยฆ่าทิ้งไว้ในป่า
และเงินที่เขาใช้จ่ายในครอบครัวช่วงแรกก็มาจากการชิงทรัพย์หญิงสาวที่เขาหลอกไปฆ่าทั้งสิ้นตลอดช่วงปี 1997 ถึงช่วงต้นปี 2002 มหานันท์ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตัวมากโดยการที่เขาหยุดพฤติกรรมล่อลวงหญิงสาวแปลกหน้าเพื่อเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่เขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการขับรถ3 ล้อรับส่งผู้โดยสารในเขตพอนดาเพื่อสร้างแหล่งที่มาของรายได้ที่ดูสะอาดและถูกต้องในสายตาคนรอบข้างเขาจดจำตารางเวลาและเส้นทางของลูกค้าประจำได้อย่างแม่นยำจนกลายเป็นคนขับที่ได้รับความไว้วางใจอย่างมากในพื้นที่ทุกครั้งที่ขับผ่านด่านตรวจของตำรวจมหานันท์จะจอดรถและแสดงความเคารพต่อเจ้าหน้าที่อย่างเป็นมิตรเพื่อสร้างภาพจำเป็นพลเมืองดีที่ไม่มีพิษมีภัยพฤติกรรมที่คงเส้นคงวาและความขยันขันแข็งในการทำมาหากินทำให้ชื่อของเขาค่อยๆเลือนหายไปจากบัญชีรายชื่อบุคคลเฝ้าระวังของตำรวจการไม่มีประวัติอาชญากรรมปรากฏในช่วงหลายปีนี้กลายเป็นเกราะป้องกันชั้นดีที่ทำให้เขาดูเหมือนชายหาเช้ากินค่ำธรรมดาที่ไม่มีเวลาไปเกี่ยวข้องกับความรุนแรงใดๆเมื่อเข้าสู่ปี 2003 ความกดดันจากสภาวะเศรษฐกิจที่มากขึ้นเริ่มส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวของมหานันท์รายได้จากการขับรถ3 ล้อเริ่มไม่เพียงพอต่อค่าเช่าบ้านค่าอาหารและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมหานันท์เริ่มประสบปัญหาหนี้สินสะสมและมีความตึงเครียดเรื่องเงินทองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเขาเริ่มใช้เวลาหลังเลิกงานจอดรถ3 ล้อทิ้งไว้ตามสถานีขนส่งหรือจุดจอดรถประจำทางเพื่อเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของหญิงสาวที่เดินทางเพียงลำพังโดยเฉพาะกลุ่มหญิงที่ดูมีฐานะยากจนและต้องการงานทำเขาเริ่มขยับขยายพื้นที่สำรวจออกไปไกลจากเขตพอนดาที่เป็นถิ่นพำนักเดิมมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านห่างไกลที่การสื่อสารยังเข้าไม่ถึงเขาทำการสำรวจเส้นทางลัดและป่าไม้รกในเขตรอบๆเพื่อหาจุดลงมือใหม่ที่ปลอดภัยกว่าเดิมในช่วงเวลาเดียวกันนั้นระบบการสืบสวนของตำรวจยังคงติดอยู่กับทัศนคติแบบละเลยต่อคดีที่มองว่าไม่สำคัญโดยเฉพาะคดีคนหายที่เป็นผู้หญิงจากครอบครัวฐานะยากจนซึ่งตำรวจมักจะสรุปสำนวนอย่างง่ายดายว่าพวกเธอหนีตามผู้ชายไปหรือหลบหนีออกจากบ้านเพราะปัญหาครอบครัวโดยไม่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเชิงลึกข้อมูลการหายตัวไปของหญิงสาวในแต่ละโรงพักถูกเก็บแยกกันในรูปแบบแฟ้มเอกสารกระดาษและไม่มีระบบฐานข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงกันทำให้ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดสังเกตเห็นความผิดปกติของจำนวนผู้สูญหายในลักษณะเดียวกันมหานันท์สังเกตเห็นช่องว่างของกฎหมายนี้จากการนั่งฟังบทสนทนาของกลุ่มตำรวจที่มาใช้บริการรถ3 ล้อของเขาเขารับรู้ว่าตราบใดที่เหยื่อไม่มีอิทธิพลทางสังคมหรือไม่มีญาติที่สามารถกดดันสื่อได้คดีเหล่านั้นจะถูกทิ้งไว้ในตู้เก็บเอกสารตลอดกาลและความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่รัฐกลายเป็นความมั่นใจที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถกลับมาล่าเหยื่อได้อีกครั้งโดยไม่มีความเสี่ยงมหานันท์เริ่มต้นแผนการฆาตกรรมครั้งใหม่หลังจากที่เขาหยุดพักจากการก่อเหตุไปนานหลายปีเพื่อสร้างครอบครัวและหลบซ่อนตัวจากสายตาตำรวจครั้งนี้เขากลับมาลงมือกับสุนิตากรกาในปี 2003 และภาคีสตากาในปี 2004 โดยใช้รูปแบบเดิมที่เคยทำมาในขณะเดียวกันนั้นเขายังคงเว้นช่วงการลงมืออย่างระมัดระวังตัวและในช่วงกลางปี 2005 เขาได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของภรรยาเขาและนั่นค่อยๆทำให้เขากลับมาลงมือถี่ขึ้นอีกครั้งวันที่ 31 สิงหาคมปี 2005 มหานันท์ได้เล็งเป้าหมายในครั้งนี้แล้วนั่นก็คืออัญจนีหญิงสาวที่เขารู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีมหานันท์ใช้กลยุทธ์เดิมที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดด้วยการสร้างภาพลักษณ์เป็นชายหนุ่มผู้ใจดีที่พร้อมจะช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเขาเริ่มต้นจากการเข้าไปตีสนิทและโน้มน้าวอัญจนีด้วยคำสัญญาเรื่องการฝากเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐที่มีเงินเดือนมั่นคงพร้อมกับเริ่มพูดจาเชิงชู้สาวล่อลวงให้เธอเชื่อว่าเขามีความตั้งใจจะแต่งงานด้วยอย่างจริงจังจนกระทั่งอัญจนีหลงเชื่อและยอมตกลงที่จะติดตามเขาไปยังสถานที่นัดหมายตามลำพังเพื่อตกลงรายละเอียดเรื่องงานมหานันท์ขับรถ3 ล้อคู่ใจพาเธอออกจากเขตชุมชนมุ่งหน้าลึกเข้าไปในเนินเขาใกล้โรงบำบัดน้ำโอปาซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างบนเนินสูงที่ห่างจากตัวเมืองพื้นที่ที่เขาคุ้นเคยกับทุกซอกทุกมุมและรู้ดีว่าในช่วงเวลานั้นจะไม่มีใครสัญจรผ่านไปมาเพื่อขัดขวางการลงมือของเขาเมื่อมาถึงจุดที่เตรียมไว้มหานันท์จะอาศัยจังหวะที่อัญจนีกำลังเผลอและหันหลังให้
เขาปลดผ้าดูปตาที่พันอยู่รอบคอของเธอออกมาอย่างรวดเร็วแล้วใช้มันคล้องคอหญิงสาวจากด้านหลังก่อนจะออกแรงดึงไขว้กันอย่างสุดกำลังแรงรัดที่รุนแรงทำให้เธอขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตในที่สุดหลังจากนั้นเขาก็ได้รื้อค้นทรัพย์สินในตัวของเธออย่างใจเย็นเขาถอดสร้อยคอทองคำหนักหลายบาทและเครื่องประดับอื่นๆที่อัญชนีสวมใส่มาจากนั้นเขาก็ได้ทิ้งศพของเธอไว้ในพุ่มไม้หนาทึบบนเนินเขาใกล้โรงบำบัดน้ำโอปาครั้งนี้เขาไม่มีการแขวนคอเพื่อจัดฉากการฆ่าตัวตายเหมือนครั้งที่เคยทำเพราะเขาเชื่อว่าพื้นที่รกร้างและสัตว์ป่าจะช่วยปกปิดศพได้ดีพอที่จะไม่ถูกพบในทันทีการอำพรางหลักฐานในคดีของอัญชนีถูกทำให้ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมมหานันเลือกวันลงมือในช่วงที่พายุฝนฤดูร้อนที่กำลังพัดถล่มอย่างหนักเพื่อให้สายฝนช่วยชะล้างร่องรอยหลักฐานทุกอย่างที่อาจเชื่อมโยงมาถึงตัวเขานอกจากนี้เขายังจงใจทิ้งวัตถุบางอย่างไว้ในกระเป๋าของเหยื่อเพื่อสร้างเรื่องราวปลอมๆให้ตำรวจพุ่งประเด็นการสืบสวนไปที่ความขัดแย้งเรื่องชู้สาวกับชายคนอื่นวันรุ่งขึ้นหลังจากการก่อเหตุมหานันนำทองคำที่ขโมยมาได้ไปขายที่ร้านทองในเมืองที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรโดยเขาเลือกใช้ชื่อปลอมและที่อยู่ที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ในการทำเอกสารจำนำทองเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจติดตามเส้นทางทรัพย์สินมาถึงบ้านพักของเขาจงใจสวมบทบาทคนขับรถ3 ล้อผู้ขยันขันแข็งตามปกติในวันต่อมาโดยไม่ได้แสดงพิรุธใดๆต่อหน้าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านที่พบเห็นวันที่ 16 มีนาคม ปี 2006 มหานันเริ่มลงมือก่อเหตุถี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในพื้นที่รอบๆเมืองพอนดาเหยื่อหนึ่งในนั้นคือสุรัตน์หญิงสาวที่ตกหลุมพรางคำลวงเรื่องการแต่งงานเขาใช้ภาพลักษณ์คนขับรถ3 ล้อที่ดูจริงใจเข้าไปตีสนิทและอ้างว่าจะพาเธอไปพบกับญาติของฝ่ายชายเพื่อเจรจาสู่ขอแต่งงานเขาขับรถพาเธอออกนอกเส้นทางปกติมุ่งหน้าไปยังไร่มะม่วงหิมพานต์ที่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนเมื่อถึงจุดที่ลับตาคนแล้วเขาจะหลอกให้เธอเดินเท้าต่อเข้าไปในพื้นที่ลาดชันจนกระทั่งสบโอกาสเขาก็ใช้ผ้าดุปตาที่เธอสวมมาในวันนั้นรัดเข้าที่ลำคอจากด้านหลังอย่างรวดเร็วแรงรัดที่คอทำให้สุรัตน์เสียชีวิตในที่สุดหลังจากนั้นมหานันก็ทิ้งร่างของเธอไว้ที่นั่นโดยไม่ลืมที่จะรวบรวมเครื่องประดับทองคำทั้งหมดติดตัวกลับไปด้วยพฤติกรรมของมหานันในคดีต่างๆในช่วงต้นปี 2006 เริ่มปรากฏรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนยิ่งขึ้นทุกครั้งที่เขาฆ่าเหยื่อเครื่องประดับทองคำทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นต่างหูหรือแหวนจะถูกเขาถอดออกจนหมดสิ้นโดยไม่มีการเหลือทิ้งไว้แม้แต่ชิ้นเดียวสิ่งที่น่าสังเกตคืออาวุธที่ใช้สังหารซึ่งเขามักจะไม่เตรียมมาเองแต่จะใช้ผ้าดุปตาที่เหยื่อสวมใส่มานั่นเองมาเป็นเครื่องมือในการปลิดชีพการทำแบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการพกพาอาวุธที่อาจเป็นหลักฐานมัดตัวหากถูกตรวจค้นรถ3 ล้อโดยบังเอิญสถานที่ทิ้งศพของเขามักจะเลือกจุดใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ขนาดใหญ่หรือโคนต้นไม้ที่มีพุ่มไม้หนาทึบในป่าลึกเพื่อช่วยอำพรางสายตาผู้คนในชีวิตประจำวันที่บ้านมหานันจะสร้างภาพลักษณ์ของหัวหน้าครอบครัวที่ขยันขันแข็งเพื่อตบตาภรรยาของเขาและคนในชุมชนเงินที่ได้จากการนำทองของเหยื่อไปขายเขาจะแบ่งมาเก็บไว้อย่างดีและทยอยนำออกมาให้ภรรยาโดยอ้างว่าเป็นเงินโบนัสหรือค่าทิปพิเศษจากการขับรถรับจ้างส่งของระยะไกลพฤติกรรมที่ดูเป็นพ่อบ้านที่รักครอบครัวกลับบ้านตรงเวลาและพาลูกสาวไปเดินเล่นทำให้ไม่มีใครในชุมชนระแวงสงสัยในตัวเขาเลยแม้แต่น้อยนอกจากเงินแล้วมหานันยังเริ่มฉกชิงโทรศัพท์มือถือจากเหยื่อบางรายมาใช้แต่เขาจะมีความระมัดระวังตัวสูงโดยจะทำการปิดเครื่องไว้และจะเปิดใช้เฉพาะเมื่อจำเป็นหรือนำไปขายต่อในตลาดมืดเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดโดยไม่ใช้ซิมการ์ดเดิมของเหยื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2006 มหานันเริ่มขยายพื้นที่ก่อเหตุออกจากเขตพอนดามุ่งหน้าสู่ฟาตอปาเขตคุนโคลิมซึ่งเป็นจุดใหม่ที่มีเส้นทางรถไฟและเนินเขาที่รกร้างเหยื่อรายแรกในพื้นที่นี้คือดิปาลีหญิงสาวอายุ 22 ปีเธอทำงานเป็นแม่บ้านมหานันไม่ได้สุ่มพบเธอจากข้างทางแต่รู้จักเพราะพ่อของดิปาลีได้จ้างเขาให้เป็นช่างก่อสร้างต่อเติมห้องข้างบ้านทำให้เขาสามารถเข้าออกบ้านเป็นประจำและรู้จักกับดิปาลีเป็นอย่างดีมหานันจึงใช้กลอุบายล่อให้เธอออกจากบ้านด้วยข้ออ้างเรื่องงานแล้วพาไปยังพื้นที่เปลี่ยวใกล้อุโมงค์รถไฟฟาตอปา
เมื่อถึงจุดที่ลับสายตาคน เขาจะใช้ผ้าดูปตาของเธอเองรัดคอจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว จนเธอขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นมหานันจะรีบถอดเสื้อผ้าของดีปาลีออกทั้งหมด เพื่อค้นหาเครื่องประดับทองคำที่เธออาจซ่อนอยู่ เขาถอดสร้อยคอกำไลและต่างหูจนหมด แล้วทิ้งเสื้อผ้าไว้กระจัดกระจายรอบศพก่อนจะรีบหลบหนีไป ก่อนหายตัวไปดีปาลีได้เขียนโน้ตทิ้งไว้ที่บ้านระบุว่าจะเดินทางไปมุมไบกับแฟนพร้อมนำเงินสด 80,000 รูปีและเครื่องประดับทองคำมูลค่า 1.75 แสนรูปีติดตัวไปด้วยด้านครอบครัวของเธอจึงเชื่อว่าเธอหนีตามผู้ชายไปเองเพราะโน้ตฉบับนั้นและทางครอบครัวของเธอได้แจ้งตำรวจไว้แต่ไม่กดดันให้สืบสวนต่อมาในวันที่ 31 มกราคม ปี 2007 ชาวบ้านในพื้นที่ฟาโตปาที่ทำงานใกล้อุโมงค์รถไฟได้กลิ่นเหม็นเน่าและมีฝูงแมลงมาตอมเป็นจำนวนมากจึงเดินเข้าไปดูและก็ได้พบศพของดีปาลีในสภาพกึ่งเปลือยและสภาพเน่าเปื่อยหัวและแขนบางส่วนขาดเพราะเนื่องจากถูกสัตว์ป่าแทะเป็นเวลานานหลังถูกทิ้งศพไว้นานเกือบ2 เดือนชาวบ้านจึงรีบแจ้งตำรวจทันทีแต่ตำรวจก็สันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะไม่มีพยานหลักฐานไม่มีแรงกดดันใดๆจากครอบครัวผู้เสียชีวิตจึงทำให้คดีนี้ถูกปิดไปอย่างรวดเร็ววันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2007 เนียรมาลากาดีได้กลายเป็นเหยื่อรายต่อมาที่ถูกลวงเข้าป่าด้วยกลอุบายเดิมมหานันทิ้งศพของเธอไว้ใต้สะพานบอริมในจุดที่ลับตาคนโดยเขามั่นใจว่ากว่าจะมีใครมาพบร่างนี้คงจะเน่าเปื่อยจนเหลือแต่โครงกระดูกไปแล้วมหานันเริ่มพัฒนาความเชี่ยวชาญในการจัดการกับทรัพย์สินของเหยื่อจนกลายเป็นรายได้หลักที่เลี้ยงชีพเขามากกว่าการขับรถ3 ล้อเขาจะมุ่งหน้าไปยังร้านรับซื้อทองขาประจำในตลาดและย่านใกล้เคียงซึ่งเป็นร้านขนาดเล็กที่เน้นการซื้อขายเงินสดและไม่เคร่งครัดเรื่องการเรียกดูเอกสารที่มาของสินค้าเขาอ้างกับเจ้าของร้านว่าเป็นทองเก่าของภรรยาที่ต้องการนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสดเพื่อใช้หนี้สินในครอบครัวเงินจำนวนมหาศาลที่ได้จากการขายทองถูกนำไปใช้จ่ายในการเล่นพนันใต้ดินและการเที่ยวตามสถานบันเทิงลับหลังภรรยาและลูกสาวพฤติกรรมการใช้เงินของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขามักจะพกเงินสดปึกใหญ่ไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุมและใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายในบ่อนพนันแต่เมื่อกลับถึงบ้านเขายังคงสวมบทบาทหัวหน้าครอบครัวที่ทำงานหนักและขัดสนเรื่องเงินทองเพื่อปกปิดที่มาของรายได้เปื้อนเลือดเหล่านี้ยุทธวิธีการเลือกเหยื่อของมหานันนั้นเลือดเย็นถึงขั้นไม่ละเว้นแม้แต่คนใกล้ตัวมหานันใช้ข้อได้เปรียบจากการเป็นคนหน้าเดิมที่ชาวบ้านคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยนั่งรถ3 ล้อของเขาหรือแม้แต่เพื่อนสนิทและคนรู้จักของภรรยาเมื่อเหยื่อขึ้นรถเขาจะชวนคุยเพื่อเช็คว่าเธอมีนัดกับใครหรือมีใครกำลังรอการกลับไปของเธอหรือไม่หลังลงมือสังหารเขาจะทำการรื้อค้นกระเป๋าถือของเหยื่ออย่างละเอียดไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงินสดแต่เพื่อค้นหาบัตรประชาชนบัตรเลือกตั้งหรือเอกสารสำคัญใดๆที่จะระบุตัวตนของเหยื่อเขาจะรวบรวมหลักฐานเหล่านี้ไปเผาทำลายในกองไฟหลังบ้านหรือทิ้งลงในแม่น้ำสุฮารีเพื่อให้แน่ใจว่าหากมีการพบศพที่เน่าเปื่อยในภายหลังตำรวจจะไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายเป็นใครซึ่งมันเป็นวิธีที่ช่วยให้เขาลอยนวลจากการสืบสวนมาได้นานท่ามกลางจำนวนผู้สูญหายที่เพิ่มขึ้นร่องรอยสำคัญที่ตำรวจมองข้ามไปคือผลการชันสูตรเบื้องต้นจากแพทย์นิติเวชในพื้นที่ที่ระบุว่าศพนิรนามหลายรายมีบาดแผลที่ลำคอในลักษณะเดียวกันแผลเหล่านั้นเป็นรอยรัดที่แคบและลึกมากที่เกิดขึ้นในแนวระนาบของลำคอไม่ใช่รอยเฉียงขึ้นเหมือนกรณีการผูกคอตายทั่วไปรายงานทางการแพทย์ระบุชัดเจนว่ากล่องเสียงของเหยื่อถูกกระแทกจนแตกหักจากแรงรัดมหาศาลแต่ข้อมูลเหล่านี้กลับถูกเพิกเฉยโดยสารวัตรเจ้าของคดีในแต่ละท้องที่ซึ่งมักจะสรุปคดีอย่างง่ายๆว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพื่อปิดสำนวนให้เร็วที่สุดความผิดพลาดร้ายแรงเกิดจากการที่สถานีตำรวจในแต่ละเขตไม่มีการแลกเปลี่ยนฐานข้อมูลอาชญากรรมร่วมกันทำให้ไม่มีใครสังเกตเห็นรูปแบบของการฆาตกรรมต่อเนื่องที่กำลังเกิดขึ้นจริงตำรวจแต่ละโรงพัก
มองเห็นเพียงคดีคนหายหรือคดีศพนิรนามที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าโดยไม่ได้เชื่อมโยงเลยว่ารอยรัดบนคอที่ลึกในหลายศพนั้นคือรอยรานจากมือของคนคนเดียวกันมหานันอาศัยช่องโหว่ของระบบราชการที่ทำงานแยกส่วนนี้ในการเดินหน้าตามหาเหยื่อรายต่อไปโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายในปี 2007 มหานันเริ่มแสดงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยความย่ามใจและประมาทเลินเล่อมากขึ้นของเขาวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2007 มหานันใช้ชื่อปลอมว่าเคชัฟและเขาได้เริ่มทำความรู้จักเคซาหญิงสาวที่มีความปรารถนาอยากจะมีที่ดินเพื่อสร้างบ้านเป็นของตัวเองเขาสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอเหมือนที่ผ่านมาและอ้างว่าเขารู้จักแหล่งขายที่ดินราคาถูกในเขตป่าลึกใกล้กับเมืองซันวอร์เดมซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การสร้างบ้านและทำสวนเขาหลอกให้เคซาแต่งกายด้วยชุดที่ดีที่สุดและสวมเครื่องประดับทองคำทั้งหมดที่มีเพื่อไปทำสัญญาซื้อขายและแสดงความมั่งคั่งต่อเจ้าของที่ดินที่เขาสมมุติขึ้นมาและก่อนออกจากบ้านเคซาได้บอกกับครอบครัวรวมถึงพี่ชายของเขาที่ชื่อราชารามด้วยว่าเธอจะไปซันวอร์เดมกับแฟนเมื่อเดินทางไปถึงจุดนัดพบในพื้นที่ป่าทึบมหานันจะใช้จังหวะที่เธอเดินนำหน้าเข้าไปรีบลงมือรัดคอเธอด้วยผ้าดูปัตตาจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุดครั้งนี้เขาลากร่างของเธอไปโยนทิ้งลงแม่น้ำเพื่อทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุจมน้ำตายไม่ใช่การจัดฉากแขวนคอบนต้นไม้หรือทิ้งให้เน่าในป่าเหมือนครั้งก่อนๆที่เขาเคยทำมาช่วงต้นเดือนตุลาคมปี 2007 สุชิลา ฟาตาเปกาหญิงสาววัย 30 ปี เธอทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่โรงพยาบาลกัวจุดเริ่มต้นไม่ได้เกิดจากการสุ่มพบข้างทางแต่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีแผนการเนื่องจากลูกสาวของมหานันป่วยและต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้จึงทำให้เขามีเหตุผลชอบธรรมในการเข้าออกอาคารโรงพยาบาลบ่อยครั้งจนได้พบเข้ากับสุชิลาที่ทำงานอยู่พอดีมหานันไม่ได้เข้าหาเธอตรงๆในทันทีเขาใช้วิธีสร้างความคุ้นเคยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปและเริ่มเข้าไปตีสนิทด้วยท่าทีที่ดูเป็นมิตรและมีความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อถึงวันที่เหมาะสมเขาได้เขียนชื่อปลอมว่าสุฮาสพร้อมเขียนเบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษใบเล็กๆแล้วยื่นให้เธอเขาเริ่มโทรหาเธอบ่อยขึ้นใช้คำหวานและสัญญาว่าจะแต่งงานด้วยและพูดคุยเรื่องอนาคตจนกระทั่งสุชิลาเริ่มไว้ใจและเชื่อว่าชายคนนี้คือเนื้อคู่ที่เธอเฝ้ารอมหานันบอกว่าอยากแต่งงานกับเธอจึงทำให้สุชิลาซึ่งอยู่ในวัยที่สังคมกดดันเรื่องคู่ครองตัดสินใจเชื่อใจเขาอย่างหมดใจวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2007 สุชิลาเดินทางไปยังบ้านของพี่สาวเพื่อที่จะแจ้งข่าวดีว่าเธอกำลังจะแต่งงานและเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันสำคัญที่จะได้พบครอบครัวฝ่ายชายเธอได้ขอยืมกำไลทองคำจากพี่สาวมาสวมใส่เพิ่มเพื่อให้ดูสวยงามและสมฐานะที่สุดในวันถัดมาสุชิลาเดินทางออกจากบ้านโดยทิ้งข้อความไว้ให้ครอบครัวว่าสุฮาสได้นำข้อเสนอแต่งงานมาให้ฉันแล้วฉันกำลังจะไปพบพ่อแม่ของสุฮาสเขาขับรถ3 ล้อเข้าไปรับเธอที่กลางตลาดเมืองซันวอร์เดมตามที่นัดหมายเอาไว้เธอแต่งกายด้วยชุดที่ดีที่สุดและสวมเครื่องประดับทองคำครบชุดทั้งสร้อยคอกำไลและต่างหูตามที่เขาสั่งไว้ระหว่างการเดินทางบนรถ3 ล้อสุชิลาเริ่มเกิดความสงสัยเมื่อรถไม่ได้มุ่งหน้าไปยังบ้านเรือนชุมชนหรือย่านที่อยู่อาศัยแต่กลับวิ่งออกสู่เส้นทางที่เปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเธอเอ่ยถามมหานันได้เตรียมคำแก้ตัวไว้ล่วงหน้าอย่างแนบเนียนเขาบอกเธอว่าพ่อแม่ของเขากำลังอาศัยอยู่บ้านพักชั่วคราวบริเวณใกล้ๆมหาวิทยาลัยเดี๋ยวจะพาไปรับก่อนทำให้สุชิลาคลายความสงสัยและยินยอมให้เขาพาเธอไปเมื่อรถ3 ล้อแล่นมาถึงพื้นที่บัมโบลิมบริเวณด้านหลังหอสมุดของมหาวิทยาลัยกัวซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างมหานันจอดรถแล้วบอกให้เธอลงเดินนำหน้าเข้าไปก่อนโดยอ้างว่าครอบครัวรออยู่ด้านในแต่ทันทีที่เข้าไปลึกจนพ้นสายตาผู้คนจากถนนใหญ่นั้นมหานันจึงบังคับขืนใจเธอจนสำเร็จหลังจากนั้นเขาจึงลงมือใช้ผ้าดูปัตตาที่เธอสวมอยู่ในวันนั้นรัดเข้าที่ลำคอจากด้านหลังอย่างรุนแรงและรวดเร็วจนทำให้เธอเสียชีวิตในที่สุดเมื่อแน่ใจว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วมหานันไม่ได้หยุดแค่นั้นเขาเริ่มรื้อค้นทรัพย์สินบนตัวเธออย่างใจเย็นเขาถอดเครื่องประดับทองคำทุกชิ้นที่เธอสวมมาทั้งสร้อยคอที่เพิ่งยืมพี่สาวมาและกำไลที่ใส่ติดตัวไปทั้งหมดเพื่อให้การอำพรางคดีสมบูรณ์และป้องกันไม่ให้มีการระบุตัวตนจากเสื้อผ้าได้ง่ายในภายหลังเขาตัดสินใจถอดเสื้อผ้าของสุชิลาออกจนหมดสิ้นทิ้งให้ร่างของเธออยู่ในสภาพเปลือยเปล่ากองอยู่ในพุ่มไม้หลังหอสมุดมหาวิทยาลัยเขาไม่ฝังศพ
ไม่โยนทิ้งน้ำแต่ทิ้งไว้กลางป่ารกโดยมั่นใจว่ากว่าจะมีใครมาพบร่างอันไร้วิญญาณนี้คงผ่านไปนานพอที่หลักฐานทุกอย่างจะเลือนหายไปตามกาลเวลาหลังจากนั้นมหานันก็รีบขับรถ3 ล้อออกจากพื้นที่เกิดเหตุทันทีและเขาก็เดินทางไปยังร้านรับซื้อทองคำในเมืองพรดาและขายเครื่องประดับของสุชีลาในวันเดียวกันโดยอ้างว่าลูกสาวป่วยต้องการเงินรักษาอย่างเร่งด่วนเมื่อความถี่ของการพบศพหญิงสาวเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ป่าช่วงปี 2006 ถึงปี 2007 เริ่มส่งผลให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวอย่างหนักท่ามกลางการขาดการตรวจสอบที่ชัดเจนจากภาพรัฐเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับผีรัดคอหรือวิญญาณร้ายในป่าที่คอยจ้องเอาชีวิตหญิงสาวที่ออกนอกบ้านตอนพบค่ำเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชิโรดาและพื้นที่ใกล้เคียงความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ถูกนำมาใช้อธิบายการตายแทนที่ความจริงทางอาชญากรรมเนื่องจากตำรวจในขณะนั้นยังคงทำงานแบบแยกส่วนคดีคนหายในโรงพักหนึ่งกับคดีพบศพในอีกโรงพักหนึ่งไม่ได้ถูกนำข้อมูลมาเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบความสำเร็จในการลอยนวลมานานหลายปีส่งผลให้มหานันเริ่มแสดงอำนาจผ่านพฤติกรรมในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ที่จุดพักรถ3 ล้อในการคุยโวเรื่องความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยอ้างว่าได้มาจากการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์และเงินปันผลจากการลงทุนซึ่งทำให้เพื่อนร่วมอาชีพบางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยในความร่ำรวยที่ผิดปกติแต่ไม่มีใครกล้าถามซักไซอะไรมากนักที่ร้ายแรงกว่านั้นคือในบางครั้งที่เขาออกล่าเหยื่อแล้วพบว่าหญิงสาวที่ไม่ได้ใส่ผ้าดุปัตตามาด้วยมหานันถึงขั้นต้องหยิบผ้าดุปัตตาผืนเก่าที่เขาแอบซ่อนไว้ใต้เบาะรถ3 ล้อซึ่งเป็นผ้าที่เคยใช้สังหารเหยื่อรายก่อนหน้ามาใช้ซ้ำอีกครั้งและตอนนี้เขามองว่าตนเองอยู่เหนือกฎหมายทำให้เขาเริ่มมีพฤติกรรมที่เสี่ยงมากขึ้นเพื่อสนองความต้องการส่วนตัวเขาเริ่มขับรถ3 ล้อวนเวียนไปยังสถานที่ที่เขาเคยทิ้งศพไว้ในอดีตหลายปีก่อนหน้าเพื่อตรวจสอบดูว่ากระดูกหรือเสื้อผ้าของเหยื่อยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือไม่การกระทำนี้ไม่ได้เกิดจากความกลัวว่าจะถูกจับแต่เกิดจากความภาคภูมิใจในผลงานที่ไม่มีใครตรวจพบมานานหลายปีเขาเริ่มศึกษาเส้นทางเดินรถไปยังรัฐข้างเคียงอย่างรัฐกรณาตกะเพื่อวางแผนขยายขอบเขตการฆาตกรรมออกไปนอกรัฐเพราะเขาเชื่อว่าหากก่อเหตุข้ามเขตอำนาจศาลจะทำให้การสืบสวนซับซ้อนจนตำรวจไม่สามารถเชื่อมโยงคดีเข้าด้วยกันได้ในช่วงต้นปี 2008 มหานันเลือกเป้าหมายรายใหม่คือนายนาหญิงสาววัย 30 ปีจากหมู่บ้านอำไลพัญชวาดีใกล้เมืองพรดาเช่นเดียวกับเหยื่อรายอื่นๆนายนามาจากครอบครัวที่ยากจนและทำงานทั่วไปในพื้นที่ชนบทโดยครั้งนี้เขาก็ใช้ชื่อปลอมและหลอกด้วยคำสัญญาเรื่องการแต่งงานหรือการพาไปพบครอบครัวฝ่ายชายเพื่อที่จะทำให้เธอไว้วางใจและยอมสวมเครื่องประดับทองคำทั้งหมดที่มีติดตัวออกมานายนาเชื่อใจเขาและติดตามเขาไปโดยความยินยอมเมื่อถึงสถานที่นัดหมายซึ่งไม่ใช่ป่าลึกหรือไร่มะม่วงหิมพานต์เหมือนคดีก่อนหน้าแต่ครั้งนี้เป็นระเบียงอาคารในหมู่บ้านจัดสรรอักษะดีบเขตฟาตอดาเมืองมาเกาเป็นพื้นที่อยู่อาศัยรกร้างและไม่มีคนพลุกพล่านในขณะนั้นมหานันลงมือข่มขืนเธอริมระเบียงก่อนจะรัดคอด้วยผ้าดุปัตตาของเธอเองจากด้านหลังจนเสียชีวิตเขาถอดเครื่องประดับทองคำออกจากตัวเธอและทิ้งศพไว้ในสภาพเปลือยบนระเบียงอาคารนั้นในวันที่ 24 มีนาคมปี 2008 ชาวบ้านได้พบศพของนายนาบนระเบียงอาคารในสภาพที่เริ่มเน่าเปื่อยอย่างมากตำรวจมาเกาลงบันทึกสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตายโดยไม่มีการสืบสวนเชิงลึกไม่มีการชันสูตรอย่างละเอียดเนื่องจากสภาพศพที่เน่าเปื่อยทำให้ร่องรอยการรัดคอด้วยผ้าดุปัตตาเลือนหายไปต่อมาครอบครัวของนายนาและพี่สาวชื่อจีวันลำฮอได้เข้ามาแจ้งความคนหายเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2008 ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่าน้องสาวที่หายตัวไปได้กลายเป็นศพแล้วตำรวจแจ้งเรื่องศพกับจีวันแต่เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนและไม่มีอิทธิพลทางสังคมพวกเขาจึงไม่สามารถกดดันตำรวจหรือดึงดูดความสนใจจากสื่อได้
คดีของนายนาจึงเงียบหายไปเช่นเดียวกับเหยื่อรายอื่นๆ ที่มาจากพื้นเพคล้ายกัน พฤติกรรมการทิ้งศพของเขาเริ่มมีความย่ามใจที่มากขึ้น เพราะเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนศพในป่าลึกอีกต่อไป แต่เขากล้าทิ้งศพไว้บนระเบียงอาคารในพื้นที่อยู่อาศัย โดยมั่นใจว่าสภาพศพที่เน่าเปื่อยและความเพิกเฉยของตำรวจจะปกป้องเขาจากการสืบสวน ในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2009 มหานันเลือกเป้าหมายรายใหม่คือ โยกิตา หญิงสาววัย 30 ปี ที่มีอาชีพเป็นพนักงานดูแลบูธโทรศัพท์สาธารณะ มหานันไม่ได้ใช้วิธีการสุ่มพบหน้าเหมือนบางคดีก่อนหน้า แต่เริ่มติดต่อโยกิตาผ่านโทรศัพท์ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม โดยเขาใช้ชื่อปลอมว่าโยเกต และอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านฮาร์ดแวร์ที่มีฐานะมั่นคง โยกิตาเชื่อใจและบอกกับแม่ว่ามีผู้ชายชื่อโยเกตเสนออยากจะแต่งงานกับเธอ เช้าวันที่ 10 มกราคมปี 2009 โยกิตาได้รับโทรศัพท์จากเขาอีกครั้ง เธอแต่งตัวด้วยชุดใหม่ทั้งชุด ประกอบด้วยชุดชูริดาและผ้าดูปัตตาสีสดใส และสวมเครื่องประดับทองคำทั้งหมดที่ครอบครัวมี พกกระเป๋าเงินสีเงินใหม่และโทรศัพท์มือถือส่วนตัว จากนั้นเธอก็เดินทางออกจากบ้านไปที่ป้ายรถเมล์ใกล้ร้านขนมหวานตามนัดหมาย มหานันมารับเธอด้วยรถ3 ล้อและเลือกที่จะนั่งรถบัสไปยังจุดหมาย โดยเปลี่ยนรถบัสหลายคันไปจนถึงมอเลมในเขตสัตตารี เมื่อถึงพื้นที่ไร่มะม่วงหิมพานต์ในมอเลมแล้ว มหานันจะพาโยกิตาเดินเข้าไปใต้ต้นไม้และมีการร่วมเพศกัน และเขาจะใช้ผ้าดูปัตตาของโยกิตารัดคอเธอจากด้านหลังอย่างแรงจนเสียชีวิต หลังจากนั้นมหานันขโมยเครื่องประดับทองคำทั้งหมด กระเป๋าเงิน โทรศัพท์มือถือและเสื้อผ้าของเหยื่อไป และเขาจะนำศพไปแขวนคอกับต้นมะม่วงหิมพานต์เพื่อจัดฉากให้เหมือนการฆ่าตัวตาย ความตายของโยกิตาไม่ได้ทำให้มหานันทำลายหลักฐานสำคัญทิ้ง แต่เขากลับนำโทรศัพท์มือถือของเธอมาใช้งานส่วนตัวด้วยความชะล่าใจ เขาถอดซิมการ์ดเดิมของโยกิตาทิ้งลงแม่น้ำระหว่างทางกลับบ้าน แล้วนำเครื่องโทรศัพท์ไปทำความสะอาดก่อนจะใส่ซิมการ์ดใบใหม่ที่เขาแอบซื้อไว้ เขาเริ่มใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ส่งข้อความหาหญิงสาวรายอื่นๆในพื้นที่พอนดาและมาปูซา โดยเน้นส่งข้อความเชิงชู้สาวและข้อความล่อลวงเรื่องงานเพื่อหาเหยื่อรายถัดไป มหานันเชื่อมั่นในความเข้าใจผิดของตนเองว่าการเปลี่ยนซิมการ์ดจะเพียงพอที่จะปิดกั้นการติดตามตำแหน่งจากตำรวจได้ เขาจึงใช้โทรศัพท์ที่ขโมยมาพิมพ์ข้อความติดต่อผู้คนอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์หลังจากก่อเหตุฆาตกรรม โดยไม่รู้เลยว่าเครื่องโทรศัพท์มีหมายเลขประจำตัวที่เสาสัญญาณทุกต้นจะบันทึกไว้ทุกครั้งที่มีการเปิดเครื่องและเชื่อมต่อเครือข่าย ไม่ว่าซิมการ์ดข้างในจะเป็นของใครก็ตาม 5 วันหลังจากนั้นคนงานในไร่มะม่วงหิมพานต์ได้พบศพหญิงสาวสภาพเน่าเปื่อยมากจนต้องส่งไปตรวจพิสูจน์ DNA ห้องปฏิบัติการ CFSL ไฮเดราบาดเพื่อยืนยันตัวตน ครอบครัวของโยกิตาแจ้งความคนหายทันทีในวันที่ 14 มกราคมปี 2009 เพราะเธอไม่กลับบ้าน พ่อของโยกิตาไม่เชื่อว่าลูกสาวจะหนีตามผู้ชายไป เพราะเธอกำลังตื่นเต้นกับเรื่องแต่งงาน และปราโมทผู้เป็นพี่ชายของโยกิตาเป็นแกนหลักในการกดดันสถานีตำรวจพรดาให้สืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง คดีนี้อยู่ในการดูแลของสารวัตรเชตันปาติวจากสถานีตำรวจพรดานอกจากนี้เขายังเป็นคนแรกที่สั่งการให้เช็คบันทึกการโทรหรือ CDR ของโยกิตาในช่วงเวลาก่อนเธอจะหายตัวไปอย่างละเอียดเพื่อระบุว่าใครคือคนสุดท้ายที่ติดต่อกับเธอและตำแหน่งสุดท้ายของสัญญาณโทรศัพท์ก่อนที่จะถูกปิดเครื่องไปเมื่อข่าวการพบศพโยกิตาเริ่มเป็นข่าวใหญ่มหานันเริ่มเข้าสู่สภาวะระแวงภัยและพยายามทำลายหลักฐานที่อาจหลงเหลืออยู่เขาตัดสินใจนำเสื้อผ้าและรองเท้าชุดที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุไปเผาทิ้งจากนั้นเขาจะใช้เวลาในช่วงกลางคืนแอบนำรถ3 ล้อไปทำความสะอาดครั้งใหญ่เขาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อและแปรงขัดถูบริเวณเบาะหลังและพื้นรถเพื่อกำจัดเส้นผมหรือเศษผิวหนังที่อาจติดอยู่จากการบรรทุกร่างของเหยื่อมหานันพยายามใช้ชีวิตตามปกติและแอบสังเกตการทำงานของตำรวจที่เริ่มตั้งด่านตรวจค้นรถรับจ้างบ่อยขึ้นในพื้นที่พรดาแต่เขายังไม่รู้เลยว่า
เครื่องโทรศัพท์ของโยกิตาที่เขาขโมยมายังคงส่งสัญญาณไปยังเสาสัญญาณในเขตหมู่บ้านบริเวณใกล้บ้านของเขา ซึ่งพิกัดทางภูมิศาสตร์เหล่านี้กำลังถูกรวบรวมเข้ากับบันทึกการใช้งานโทรศัพท์ที่เขาขโมยมา เพื่อระบุตัวตนของคนที่อยู่ใกล้ชิดกับโยกิตาเป็นคนสุดท้าย ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ในเดือนมีนาคมปี 2009 เมื่อฝ่ายนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลตรวจสอบข้อมูลการใช้งานโทรศัพท์มือถือของโยกิตาเหยื่อรายล่าสุดที่หายตัวไปในเดือนมกราคมตำรวจพบว่าก่อนเธอหายตัวไปมีเบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาหาโยกิตา2 ครั้งในช่วงเช้าของวันที่ 10 มกราคมและหลังจากที่พบว่าเธอเสียชีวิตแล้วตำรวจยังพบข้อมูลที่น่าตกใจกว่านั้นคือเครื่องโทรศัพท์ของโยกิตามีการจับสัญญาณเปิดเครื่องและโทรออกโดยพิกัดจากเสาส่งสัญญาณระบุตำแหน่งที่ชัดเจนในเขตหมู่บ้านเบโทราซึ่งเป็นที่พักของมหานันท์เมื่อขยายผลการสืบสวนไปยังบันทึกการโทรย้อนหลังตำรวจพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจของหมายเลขโทรศัพท์ที่มหานันท์ใช้งานกับเบอร์โทรศัพท์ของหญิงสาวที่หายตัวไปอีกหลายรายเช่นนายานาและดีปาลีข้อมูลระบุว่าเขามีการติดต่อกับเหยื่อเหล่านี้บ่อยครั้งในช่วงไม่กี่วันก่อนที่พวกเธอจะหายสาบสูญหลักฐานทางดิจิทัลนี้ยืนยันว่ามหานันท์ไม่ได้เป็นเพียงคนรู้จักทั่วไปแต่เขาคือคนสุดท้ายที่ติดต่อกับผู้หญิงทุกคนก่อนที่เบาะแสของพวกเธอจะเงียบหายไปอย่างถาวรวันที่ 20 เมษายน ปี 2009 สารวัตรเชตันปาติวนำเบอร์ปริศนาที่โทรหาโยกิตาไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการเครือข่ายพบว่าเบอร์นี้จดทะเบียนในชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งตำรวจจึงเรียกผู้หญิงคนนี้มาสอบปากคำแต่เธอให้การปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องและบอกว่าฉันเอาซิมการ์ดเบอร์นี้ไปให้น้องสาวใช้ตั้งนานแล้วและในวันถัดมาตำรวจก็ออกหมายเรียกน้องสาวของเจ้าของซิมการ์ดมาที่โรงพักหญิงสาววัย 23 ปีคนนี้เดินเข้ามาด้วยท่าทีหวาดกลัวสารวัตรเชตันเริ่มเค้นถามว่าในวันที่โยกิตาหายตัวไปเธอเอาเบอร์นี้ไปโทรหาโยกิตาทำไมหญิงสาวร้องไห้โฮและตอบว่าฉันไม่ได้โทรซิมการ์ดเบอร์นั้นถูกผู้ชายที่ชื่อมหานันท์ยึดเอาไปใช้ตั้งนานแล้วเธอตัดสินใจเล่าความจริงให้ตำรวจฟังว่าเธอถูกมหานันท์ล่อลวงไปข่มขืนและถูกยึดซิมการ์ดไปใช้งานตั้งแต่ปี 2005 จากนั้นเธอเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปี 2005 หญิงสาววัย 23 ปีคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหนแต่เธอคือรีมานามสมมุติเพื่อนสนิทของภรรยาของมหานันท์ความสัมพันธ์ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของขุมนรกที่ไม่มีวันสิ้นสุดมหานันท์ซึ่งในขณะนั้นกำลังสร้างภาพลักษณ์เป็นชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็งและน่าเชื่อถือได้ใช้อุบายล่อลวงรีมาไปยังบ้านของเขาในเขตชิโรดาแต่เมื่อเธอไปถึงกลับพบเพียงความว่างเปล่าและกับดักที่เตรียมไว้มหานันท์เผยท่าแท้ที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากคนดีเขาใช้กำลังข่มขืนเธออย่างทารุณในห้องด้วยความไว้วางใจที่เธอมีต่อเพื่อนและคนรู้จักถูกทำลายลงภายในพริบตาทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดทางกายและใจที่ลึกเกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดเธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอก็ถูกกลบด้วยความกลัวและอำนาจข่มขู่ของชายผู้มีความผิดปกติทางจิตที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มอันเป็นมิตรแต่เขาเลือกที่จะเก็บเธอไว้เป็นทาสกามส่วนตัวเพื่อระบายความใคร่และเป็นเครื่องมือในการควบคุมเขาจับเธอถ่ายรูปภาพกึ่งเปลือยไว้และใช้รูปภาพเหล่านั้นข่มขู่บังคับเธอให้ทำตามในสิ่งที่ต้องการเขาข่มขู่ว่าหากเธอกล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกภรรยาของเขาหรือนำไปบอกใครรูปพวกนี้จะถูกเผยแพร่ทันทีรีมาจึงต้องจำยอมก้มหน้ายอมรับชะตากรรมและเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้คนเดียวด้วยความหวาดกลัวว่าชีวิตของเธอจะถูกทำลายลงหากความลับถูกเปิดออกความโหดร้ายไม่ได้หยุดอยู่เพียงการข่มขืนซ้ำเท่านั้นแต่มหานันท์ยังได้ขยายขอบเขตการควบคุมมาสู่ทรัพย์สินส่วนตัวของเธอโดยเฉพาะซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือที่เขาได้บังคับยึดไปจากเธอในช่วงเวลานั้นซิมการ์ดใบนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่เขานำไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือที่เขาขโมยมาจากเหยื่อรายอื่นๆรวมถึงโทรศัพท์ของนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ที่ถูกเขาปล้นฆ่าก่อนหน้านี้เขาใช้เบอร์โทรศัพท์ของรีมาที่เป็นเจ้าของตัวจริงในการติดต่อล่อลวงหญิงสาวคนอื่นๆให้หลงเชื่อและติดตามเขาไปยังจุดเกิดเหตุโดยที่รีมาไม่รู้เลยว่าตัวตนของเธอถูกนำไปใช้เป็นสะพานสู่ความตายของหญิงสาวอีกนับ10 คน
ทุกครั้งที่มีการใช้ซิมการ์ดของเธอในการก่อเหตุอาชญากรรมที่ถูกบันทึกไว้ในระบบเครือข่ายโทรศัพท์ล้วนถูกเชื่อมโยงกลับมาที่ชื่อของเธอโดยที่เธอไม่สามารถทำอะไรได้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายความตายโดยไม่รู้ตัวในปี 2007 ท่ามกลางความมืดมิดที่ครอบงำชีวิตรีมาพยายามจะหาทางออกและสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองเธอตกลงมั่นหมายและเตรียมการจะแต่งงานกับชายหนุ่มอีกคนที่มีความจริงใจและพร้อมจะดูแลเธอนี่คือแสงสว่างเพียงเล็กน้อยในชีวิตที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่มหานันไม่ยอมให้เธอหลุดพ้นจากกรงเล็บของเขาได้ง่ายๆเมื่อเขารู้ข่าวการแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาได้ตามไปป่วนถึงที่และแสดงตัวต่อหน้าครอบครัวของฝ่ายชายอย่างเปิดเผยเขาประกาศกล้าวด้วยท่าทีคุกคามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของเขาและไม่มีใครมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเธอคำพูดและการกระทำดังกล่าวสร้างความหวาดผวาให้กับครอบครัวฝ่ายชายจนพวกเขาตัดสินใจยกเลิกงานแต่งงานทันทีด้วยความกลัวภัยคุกคามรีมาถูกทิ้งให้จมอยู่กับความอับอายและความเจ็บปวดซ้ำสองความหวังที่จะมีครอบครัวและชีวิตปกติถูกทำลายลงอีกครั้งโดยน้ำมือของชายคนเดิมที่ข่มขืนเธอมาตลอดหลายปีตลอดระยะเวลา 4 ปีเต็มตั้งแต่ปี 2005 จนถึง 2009 รีมาต้องตกอยู่ในวงจรนรกที่ถูกควบคุมทุกฝีก้าวมหานันจะโผล่ไปที่บ้านของเธอในเวลาแปลกๆทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อข่มขืนเธอโดยไม่สนใจว่าเธอจะอยู่ในสภาพใดเขาห้ามไม่ให้เธอพูดคุยหรือสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียวทำให้เธอถูกตัดขาดจากสังคมและไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้บางครั้งเขาจะซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับมาให้เพื่อตบตาให้เธอยอมจำนนและสร้างภาพลักษณ์ว่าเขาดูแลเธออย่างดีแต่เบื้องหลังคือการแลกเปลี่ยนด้วยความเงียบและการยอมทนต่อความรุนแรงทางเพศเธอต้องยิ้มให้เพื่อนสนิทอย่างปูจาทั้งที่รู้ว่าสามีของเพื่อนคือปีศาจที่ทำลายชีวิตเธอและต้องเก็บน้ำตาไว้ภายในทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับเขาในโอกาสต่างๆของชุมชนเมื่อความอดทนของมนุษย์มีขีดจำกัดและในที่สุดฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลงในเดือนเมษายนปี 2009 เมื่อตำรวจเริ่มแกะรอยตามซิมการ์ดของเธอมาถึงตัวเธอก็ถูกเรียกไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจพอนดาและเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเบอร์โทรศัพท์ของเธอถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมร้ายแรงในช่วงแรกเธอยังคงลังเลและหวาดกลัวต่อคำขู่ของมหานันแต่เมื่อสารวัตรเชตันปาติวรับประกันความปลอดภัยและชี้ให้เห็นว่าเธอคือเหยื่อที่ต้องการความยุติธรรมเช่นกันกำแพงแห่งความกลัวที่ล้อมรอบตัวเธอมาตลอด 4 ปีก็เริ่มพังทลายลงน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ใช่เพียงความเศร้าแต่เป็นการปลดปล่อยความเจ็บปวดที่เก็บกดไว้ยาวนานเธอตัดสินใจสารภาพหมดเปลือกเกี่ยวกับเรื่องราวการข่มขืนการถูกแบล็กเมลด้วยรูปภาพและการถูกยึดซิมไปใช้งานและข้อมูลที่เธอให้กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความจริงทั้งหมดเมื่อสารวัตรเชตันได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของรีมาเขาตระหนักได้ทันทีว่าชายที่ชื่อมหานันไม่ใช่แค่คนขับรถ3 ล้อธรรมดาแต่คือฆาตกรต่อเนื่องที่มีความละเอียดรอบคอบและโหดเหี้ยมอย่างเหลือเชื่อคำให้การของรีมาไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานในคดีข่มขืนแต่ยังเชื่อมโยงโดยตรงกับหลักฐานทางดิจิทัลที่พบในคดีของโยกิตาและเหยื่อรายอื่นๆการที่ซิมการ์ดของเธอถูกใช้ร่วมกับโทรศัพท์ของเหยื่อที่เสียชีวิตยืนยันได้ว่ามหานันคือผู้ควบคุมอุปกรณ์เหล่านั้นจริงและช่วงเวลา 4 ปีที่ถูกข่มขืนก็ตรงกับช่วงเวลาที่มีการก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องพอดีความเชื่อมโยงนี้ทำให้ภาพรวมของคดีชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและเปลี่ยนสถานะของรีมาจากพยานธรรมดาให้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะปิดฉากอาชญากรรมที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐลงได้สารวัตรเชตันเริ่มทำการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของมหานันอย่างละเอียดและพบว่าพฤติกรรมในคดีข่มขืนมีความสอดคล้องกับพฤติกรรมในคดีคนหายหลายคดีที่เกิดขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเมื่อตำรวจเปิดแฟ้มคดีเก่าปี 1995 ของวสันติขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งพวกเขาพบว่ามหานันเคยเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งที่ถูกปล่อยตัวไปเนื่องจากขาดพยานหลักฐานที่หนักแน่นพอและได้รับการคุ้มครองจากอิทธิพลของกลุ่มคนขับรถ3 ล้อในขณะนั้น
ทีมสืบสวนเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์จากการสอบสวนแบบเปิดเผยมาเป็นการสะกดรอยตามมหานันอย่างเงียบๆเพื่อดูพฤติกรรมประจำวันของเขา เจ้าหน้าที่เฝ้าจับตาดูเขาที่คิวรถ3 ล้อในตลาดพอนดาและพบว่าเขามักจะเข้าไปตีสนิทกับผู้หญิงที่มาใช้บริการโดยใช้คำพูดที่ดูน่าเชื่อถือและอาสาให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆซึ่งเป็นวิธีการเดียวกันกับที่เหยื่อให้การไว้ตำรวจตัดสินใจออกหมายเรียกมหานันให้มาพบที่สถานีตำรวจพอนดาในวันเดียวกันนั้นโดยเขาไม่ได้ระแวงภัยใดๆคิดเพียงว่าแค่ถูกเรียกมาสอบถามเรื่องธรรมดาเหมือนที่เคยรอดพ้นมาตลอดหลายครั้งช่วงบ่ายของวันที่ 21 เมษายน ปี 2009 มหานันขับรถ3 ล้อคู่ใจมาถึงสถานีตำรวจพอนดาด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมตัวและเริ่มกระบวนการสอบปากคำทันทีในระหว่างการจับกุมได้ทำบันทึกการจับกุมขึ้นที่สถานีตำรวจพอนดาโดยมีพยานร่วมรับรู้เหตุการณ์2 คนได้แก่มุสตากชัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งเพื่อให้กระบวนการถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายหลังจากการควบคุมตัวเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอหมายค้นและเดินทางไปยังบ้านพักของมหานันเพื่อตรวจค้นอย่างละเอียดแยกต่างหากผลการตรวจค้นพบสิ่งของสำคัญจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านได้แก่เครื่องประดับบางชิ้นที่เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งบางชิ้นตรงกับรูปพรรณสันฐานของทรัพย์สินที่ติดตัวไปกับหญิงสาวที่หายตัวไปหลายรายนอกจากนี้ยังมีการตรวจพบโทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดที่ถูกถอดออกเก็บซ่อนไว้อีกหลาย10 อันซึ่งหนึ่งในนั้นคือโทรศัพท์ของโยกิตาเหยื่อรายล่าสุดที่หายตัวไปและหลักฐานใบเสร็จและบันทึกการซื้อขายทองจากร้านรับซื้อทองในเมืองพอนดาและบิโชลิมที่เชื่อมโยงเส้นทางการขายทองของเหยื่อมหานันถูกควบคุมตัวไว้ในห้องสอบสวนภายในสถานีตำรวจพอนดาในห้องสอบสวนพิเศษที่มีทั้งสารวัตรเชตันและรองผู้กำกับเซราฟินดิอาสร่วมสอบปากคำด้วยในช่วงแรกมหานันยังคงรักษาท่าทีที่นิ่งสงบและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นเขาอ้างว่าตนเองเป็นเพียงคนขับรถที่ทำมาหากินสุจริตและเครื่องประดับเหล่านั้นเป็นของภรรยาซื้อหามาใช้งานเองสำหรับคดีข่มขืนเขาอ้างว่าความสัมพันธ์กับเหยื่อเป็นแบบสมยอมไม่ใช่การบังคับและเมื่อถูกถามเกี่ยวกับโยกิตาเขาปฏิเสธว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อยท่าทีที่เย็นชาและมั่นใจของเขาทำให้ทีมสอบสวนตระหนักว่าต้องใช้หลักฐานที่หนักแน่นกว่าคำกล่าวหาเพื่อหักล้างคำปฏิเสธเหล่านี้หลังการสอบสวนเบื้องต้นเสร็จสิ้นเขาถูกควบคุมตัวในฐานะผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีและถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางโคลวาเล่ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ปี 2009 ทีมสอบสวนได้เริ่มใช้กลยุทธ์การกดดันด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมมาได้พวกเขาได้นำบันทึกการใช้โทรศัพท์หรือ CDR ของโยกิตามาแสดงให้มหานันเห็นพร้อมกับข้อมูลพิกัดเสาสัญญาณที่ยืนยันว่าเขาอยู่กับเหยื่อในจุดเกิดเหตุช่วงเวลาที่หายตัวไปรวมถึงข้อมูลหมายเลขของโทรศัพท์มือถือที่ยึดได้จากบ้านซึ่งตรงกับการใช้งานหลังจากเหยื่อเสียชีวิตเมื่อถูกต้อนด้วยข้อมูลดิจิทัลที่แน่นหนาและเริ่มเห็นว่าคำลวงของตนเองใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปท่าทีของมหานันเริ่มเปลี่ยนไปจากความมั่นใจเป็นความลนลานเขารู้สึกตัวว่าเส้นทางหนีถูกปิดกั้นด้วยหลักฐานทางเทคโนโลยีที่เขาไม่สามารถลบเลือนได้หลังจากถูกกดดันด้วยหลักฐานที่หาทางปฏิเสธไม่ได้มหานันเริ่มยอมรับความผิดแต่เขาไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดในครั้งเดียวในช่วงแรกเขาสารภาพแค่คดีของโยกิตาก่อนและอีก 2-3 คดีแรกเท่านั้นเพื่อยื้อเวลาและต่อรองกับตำรวจอย่างไรก็ตามข่าวการสารภาพฆ่าหญิงสาวไม่กี่รายนี้หลุดออกไปสู่สาธารณะอย่างรวดเร็วรายชื่อเหยื่อที่เขาเอ่ยออกมามีทั้งผู้หญิงที่ครอบครัวกำลังตามหาและคดีที่ถูกลืมเลือนไปแล้วเขาให้รายละเอียดถึงการล่อลวงโยกิตาไปฆ่าเป็นรายล่าสุดและไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นแต่เขายังย้อนกลับไปเล่าถึงเหยื่อรายแรกๆตั้งแต่ปี 1994 ซึ่งเป็นคดีที่ตำรวจเคยสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นคนหายที่หาตัวไม่พบมหานันจำรายละเอียดของเหยื่อแต่ละคนได้แม่นยำทั้งชื่อสถานที่ที่เขาพาไปฆ่าและชนิดของผ้าดูปัตตาที่เขาใช้รัดคอพวกเธอจนตายการรับสารภาพเบื้องต้นครั้งนี้ได้เปิดฉากความโหดเหี้ยมที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดในช่วงวันที่ 23 เมษายน ปี 2009 กระบวนการสืบสวนเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญที่สุดทันทีนั่นคือการนำตัวมหานันออกไปชี้จุดเกิดเหตุจริงเพื่อกู้ซากศพของเหยื่อที่เขาอ้างว่าสังหารทิ้งไว้
ตำรวจเริ่มปฏิบัติการนี้ทันที โดยมีมหานันเดินนำชุดสืบสวนเข้าไปในพื้นที่ป่าและในเขตเมืองพรดาและชิโรดาเป็นจุดแรกๆในอีกด้านหนึ่งความโกรธแค้นจากข่าวการสารภาพฆ่าหญิงสาวเบื้องต้นลุกลามจนเกิดเหตุรุนแรงในคืนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2009 ในช่วงกลางดึกเมื่อมีชาวบ้านในพื้นที่ชิโรดาแถบอานันวาดีและทาวาเลมจำนวนประมาณ 200-300 คนได้รวมตัวกันหลังจากข่าวการสารภาพคดีเพิ่มของมหานันแพร่กระจายออกไปฝูงชนที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นได้บุกเข้าไปเผาบ้านสองหลังของมหานันทั้งบ้านหลักและบ้านญาติจนวอดวายกลายเป็นเท่าฐานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาควบคุมสถานการณ์ไม่สามารถจัดการได้ทันเนื่องจากเหตุเกิดกลางคืนและจำนวนผู้ประท้วงมีมากเกินไปหลังเหตุการณ์เผาบ้านแล้วชาวบ้านได้ออกมาประกาศว่าเขาได้ทำเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงคนทั้งหมู่บ้านและไม่สามารถยอมรับการอยู่ของอาชญากรในชุมชนได้อีกต่อไปเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบยุติธรรมที่ทำให้ประชาชนต้องลุกขึ้นมาจัดการกันเองอย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวก็สร้างความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของครอบครัวที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่และทำให้ตำรวจต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยรอบบริเวณดังกล่าวอย่างเร่งด่วนยอดผู้เสียชีวิตที่เขาสารภาพเพิ่มขึ้นเป็น 9 ศพในกลางเดือนพฤษภาคมปี 2009 ครอบครัวของเหยื่อได้รวมตัวกันที่สถานีตำรวจพรดาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมโดยในนั้นมีราชารามพี่ชายของเคซาเป็นแกนนำหลักในการรวบรวมรายชื่อครอบครัวเหยื่อรายอื่นๆรวมถึงญาติของโยกิตาดีปาลีสุรัตน์และนายานามาเดินขบวนประท้วงหน้าสถานีตำรวจพวกเขาถือป้ายเรียกร้องให้แขวนคอมหานันและบางกลุ่มยังเรียกร้องให้จับกุมภรรยาของเขามาสอบสวนด้วยโดยกล่าวหาว่ารู้เห็นเป็นใจหรือไม่การประท้วงดำเนินต่อเนื่องหลายวันสร้างแรงกดดันอย่างหนักให้ตำรวจต้องเร่งยื่นคำฟ้องเพิ่มและขยายการสืบสวนอย่างจริงจังการรวมตัวกันของครอบครัวเหยื่อครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คดีไม่ถูกปิดลงอย่างง่ายดายเหมือนคดีคนหายในอดีตและเป็นการส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่รัฐทราบว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้คดีนี้เงียบหายต่อไปแรงกดดันจากกลุ่มครอบครัวทำให้ตำรวจต้องเร่งตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และประสานงานกับห้องแลบภายนอกเพื่อระบุตัวตนเหยื่อให้เร็วที่สุดหลังจากบ้านถูกเผาประมาณ2 สัปดาห์ภรรยาและลูกสาวของมหานันก็ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายเช่นกันปูจาและลูกสาวถูกชาวบ้านในชิโรดาคุกคามอย่างหนักจากสิ่งที่มหานันก่อขึ้นทั้งคู่ถูกตราหน้าจากสังคมจนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติพวกเขาต้องอยู่อย่างหลบซ่อนและเผชิญกับความยากลำบากในการหาเลี้ยงชีพเนื่องจากไม่มีใครยอมจ้างงานหรือคบค้าสมาคมด้วยเขาถูกกล่าวหาว่ารู้เห็นเป็นใจกับการก่อเหตุและไม่แจ้งตำรวจให้ทราบล่วงหน้าจนในวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2009 องค์กรพิทักษ์สิทธิสตรีท้องถิ่นที่ชื่อว่าไบลันโชเอ็กวอตต้องรีบเข้ามาแทรกแซงและพาตัวเธอพร้อมลูกสาวหลบหนีไปซ่อนในเซฟเฮาส์ลับเพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกทำร้ายปูจาให้สัมภาษณ์กับสื่อในช่วงเวลานั้นว่าชีวิตของเธอนั้นตกนรกทั้งเป็นและเธอปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องใดๆที่สามีได้ก่อไว้เลยอย่างไรก็ตามสังคมยังคงตั้งคำถามถึงบทบาทของเธอเนื่องจากเครื่องประดับบางชิ้นที่พบในบ้านอาจเป็นของเหยื่อซึ่งทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของความโกรธแค้นจากประชาชนเช่นกันการย้ายครอบครัวผู้ต้องสงสัยไปสถานที่ปลอดภัยถือเป็นมาตรการจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงซ้ำรอยเหมือนกรณีบ้านถูกเผาอีกในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2009 เมื่อหนังสือพิมพ์ Times of India รายงานข่าวใหญ่โดยระบุว่าตำรวจพบโครงกระดูกมนุษย์อย่างน้อย2 จุดจากการชี้จุดของมหานันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด5 จุดสำคัญการค้นพบในครั้งนี้ทำให้ตำรวจเชื่อมั่นว่ามหานันฆ่าเหยื่อมากกว่า10 รายจริงตามที่เขาสารภาพไว้ไม่ใช่การกล่าวอ้างเกินจริงเพื่อสร้างชื่อเสียงการชี้จุดและการขุดค้นยังดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมิถุนายนโดยมหานันนำตำรวจไปชี้จุดเพิ่มอีกหลายแห่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการขุดค้นกินเวลานานหลายสัปดาห์เนื่องจากจุดทิ้งศพส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ลาดชันและเข้าถึงยากเช่นบริเวณโรงบำบัดน้ำโอปา
ใต้สะพานบอริมและพื้นที่ในเบโทราซันวอร์เดมบัมโบลิมและฟาตอดามหานันแสดงท่าทีเย็นชาไม่สะทกสะเทือนระหว่างการชี้จุดขณะที่ชาวบ้านหลายร้อยคนที่มารุมดูพยายามฝ่าวงล้อมตำรวจเข้ามาทำร้ายด้วยความโกรธแค้นแต่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้ทันในบางจุดเขาสามารถจำรายละเอียดได้แม่นยำว่าเหยื่อรายไหนถูกทิ้งไว้ที่ใดและใช้ผ้าดูปัตตาสีอะไรในการรัดคอซึ่งข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ตำรวจเชื่อมโยงคดีคนหายที่เคยปิดไปก่อนหน้านี้ได้หลายคดีจำนวนศพที่เขาค่อยๆเปิดเผยออกมาในที่สุดก็พุ่งสูงถึง16 รายหลังจากการค้นพบโครงกระดูกเจ้าหน้าที่นิติเวชระบุว่าพบชิ้นส่วนโครงกระดูกที่ยืนยันได้ว่าเป็นมนุษย์มากกว่า10 รายในพื้นที่ที่เขาชี้จุดซึ่งถูกทิ้งไว้ในสภาพที่ถูกธรรมชาติกัดกร่อนจนเหลือเพียงกระดูกขาวโพลนและเศษเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นทำให้การยืนยันตัวตนดำเนินไปอย่างยากลำบากเนื่องจากศพส่วนใหญ่เน่าเปื่อยไปหมดแล้วตำรวจจึงต้องส่งชิ้นส่วนกระดูกและกะโหลกศีรษะไปตรวจพิสูจน์ DNA ที่ห้องปฏิบัติการนิติเวชส่วนกลางในเมืองไฮเดราบาดเพื่อระบุตัวตนที่แน่ชัดผลการตรวจยืนยันว่าโครงกระดูกที่พบคือกลุ่มหญิงสาวที่เคยแจ้งความคนหายไว้จริงๆหลายครอบครัวจดจำลูกสาวของตนเองจากเครื่องประดับทองชิ้นเล็กๆเช่นต่างหูหรือแม้แต่เศษลายผ้าที่ยังคงหลงเหลืออยู่ภายในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมปี 2009 สถานีตำรวจพอนดากลายเป็นศูนย์กลางของความโศกเศร้าเมื่อมีการเรียกครอบครัวของหญิงสาวที่สูญหายในช่วงปี 1994 ถึงปี 2009 มาตรวจสอบสิ่งของที่ขุดพบจากหลุมศพเมื่อพบว่ามีผู้สูญหายหลายรายที่ตำรวจเคยปฏิเสธการรับแจ้งหรือสรุปง่ายๆว่าพวกเธอหนีตามผู้ชายไปครอบครัวเหยื่อต่างออกมาประณามการทำงานของตำรวจอย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นที่ฆาตกรเคยถูกจับและปล่อยตัวไปในปี 1995 ซึ่งหากตำรวจทำงานอย่างรอบคอบในตอนนั้นเหยื่ออีกนับ10 ชีวิตอาจไม่ต้องมาจบชีวิตในป่ามะม่วงหิมพานต์เช่นนี้ก่อนสิ้นปี 2009 ความล้มเหลวเชิงระบบที่ถูกขุดคุ้ยจากคดีนักฆ่าผ้าดูปัตตาบีบให้รัฐบาลท้องถิ่นของรัฐกัวต้องประกาศปฏิรูปกระบวนการสืบสวนคดีคนหายขนาดใหญ่มีการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อตรวจสอบคดีหญิงสาวสูญหายที่ยังปิดไม่ลงทั่วรัฐและมีการออกระเบียบปฏิบัติใหม่ว่าหากมีการแจ้งความคนหายที่เป็นผู้หญิงหรือเด็กตำรวจต้องลงเป็นคดีอาญาทันทีและเริ่มการสืบสวนภายใน 24 ชั่วโมงโดยห้ามสันนิษฐานล่วงหน้าว่าเป็นการหนีตามกันไปอย่างที่เคยปฏิบัติมาในอดีตบทเรียนราคาแพงจากกรณีของมหานันถูกนำไปบรรจุเป็นกรณีศึกษาหลักในโรงเรียนฝึกอบรมตำรวจที่เมืองวันปอยเพื่อสอนให้นายตำรวจรุ่นใหม่ตระหนักถึงพฤติกรรมของฆาตกรต่อเนื่องและการเก็บพยานหลักฐานในคดีที่ดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันการปฏิรูปล่าช้านี้แม้จะเปลี่ยนชะตากรรมของเหยื่อที่ตายไปแล้วไม่ได้แต่ก็ได้เปลี่ยนวิธีคิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐต่อการรับผิดชอบชีวิตพลเมืองโดยคดีนี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่วันที่ 10 มิถุนายน ปี 2011 ศาลชั้นต้นเมืองปานาจีมีคำพิพากษาครั้งแรกโดยตัดสินให้มหานันมีความผิดจริงในคดีฆาตกรรมโดยเจตนาสุชิลาฟาตาเปกาเหยื่อรายสำคัญในปี 2007 และคำพิพากษาตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในคดีแรกคำตัดสินนี้สร้างความโล่งใจให้กับครอบครัวเหยื่อที่ต่อสู้มายาวนานแต่กระบวนการยุติธรรมยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ในช่วงปลายปี 2011 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2012 ศาลได้ทยอยอ่านคำพิพากษาในคดีอื่นๆตามมาได้แก่คดีของวาสันติเหยื่อรายที่ 3 ที่หายตัวไปตั้งแต่ปี 1995 และคดีของโยกิตาเหยื่อรายสุดท้ายที่หายตัวไปในปี 2009 ซึ่งศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเช่นกันรวมทั้งหมด 3 คดีที่เขามีความผิดชัดเจนและต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตทั้งหมดหลังจากคดีของวาสันติทนายความของมหานันพยายามยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงบอมเบย์สาขาพานาจีโดยอ้างว่าคำรับสารภาพทั้งหมดที่เขาให้ไว้ในชั้นสอบสวนเป็นการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบีบบังคับให้สารภาพทีมกฎหมายของเขาพยายามชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ของการไม่มีพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมอย่างไรก็ตามข้อโต้แย้งนี้ถูกตีตกไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และของกลางนั้นแน่นหนาเกินกว่าจะปฏิเสธได้ โดยเฉพาะเครื่องประดับทองคำหลายรายการที่ตำรวจตามยึดคืนมาได้ซึ่งพ่อแม่ของเหยื่อหลายรายสามารถจดจำรอยตำหนิและยืนยันว่าเป็นของลูกสาวที่หายไปจริงศาลอุทธรณ์พิจารณาว่าลำดับเหตุการณ์และหลักฐานแวดล้อมมีความสอดคล้องกันอย่างไม่มีข้อสงสัยจึงมีคำสั่งยืนตามคำพิพากษาเดิมให้จำคุกตลอดชีวิตในทุกกรณีที่ถูกตัดสินไปแล้วทำให้ความหวังในการหลุดพ้นคดีของเขาสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามแม้มหานันท์จะให้การสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าหญิงสาวทั้งหมด16ศพแต่กระบวนการศาลต้องยึดถือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญในท้ายที่สุดเขาถูกตัดสินยกฟ้องในอีก 7-9 คดีที่เหลือเนื่องจากหลักฐานทาง DNA เสื่อมสภาพตามกาลเวลาและพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะมัดตัวเขาได้จนสิ้นข้อสงสัยความจริงข้อนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมที่ทำให้การเอาผิดกับฆาตกรต่อเนื่องนั้นทำได้ยากยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปีแต่อย่างน้อยที่สุด3 คำพิพากษาตลอดชีวิตก็เพียงพอที่จะรับประกันว่าเขาจะไม่มีวันได้กลับมาเดินอิสระในสังคมได้อีกตลอดชีวิตเดือนเมษายนปี 2012 มหานันท์เริ่มรับโทษจริงโดยถูกส่งตัวกลับไปคุมขังที่เรือนจำกลางโคลวาเลภายใต้การรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดเนื่องจากเขาได้กลายเป็นบุคคลที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของรัฐกัวเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงต้องแยกเขาออกไปกักบริเวณในส่วนเฉพาะเพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษคนอื่นๆรุมทำร้ายเขาโดยความโกรธแค้นในพฤติกรรมฆ่าผู้หญิงอย่างโหดเหี้ยมแม้คดีจะดูเหมือนปิดฉากไปแล้วในปี 2012 แต่เรื่องราวของมหานันท์กลับมาจุดประกายความโกรธแค้นและความหวาดกลัวให้กับสังคมรัฐกลัวอีกครั้งในช่วงทศวรรษต่อมาเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2023 ทางการเรือนจำได้อนุมัติให้เขาได้รับสิทธิพักโทษชั่วคราวเป็นระยะเวลา 21 วันตามกฎระเบียบของเรือนจำสำหรับนักโทษที่มีพฤติกรรมดีการอนุมัติครั้งนี้มีขึ้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2023 โดยมาพร้อมเงื่อนไขที่เข้มงวดว่าเขาต้องรายงานตัวต่อสถานีตำรวจโอกลัวทุกวันและทำพันธสัญญาทางการเงินมูลค่า 100,000 รูปีอย่างไรก็ตามข่าวการปล่อยตัวชั่วคราวนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกอย่างหนักให้กับครอบครัวของเหยื่อและผู้รอดชีวิตโดยเฉพาะหญิงสาวที่เคยถูกเขาข่มขืนและเป็นพยานสำคัญในการจับกุมเขาในปี 2009 พวกเขาต่างรู้สึกไม่ปลอดภัยและหวาดกลัวว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยครอบครัวเหยื่อจึงรีบเขียนจดหมายร้องขอความคุ้มครองจากตำรวจตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมทั้งขอให้มีตำรวจหญิงคอยติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดขณะที่องค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิทธิสตรีอย่างไบลันโชเอ็กวอร์ดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกดดันเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความปลอดภัยของเหยื่ออย่างสูงสุดท่ามกลางกระแสวิจารณ์จากสื่อและประชาชนที่ตั้งคำถามว่าฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารหญิงสาวถึง 16 ศพควรได้ออกมาเดินเล่นอิสระได้อย่างไรในที่สุดมหานันท์ก็ได้กลับมารายงานตัวที่เรือนจำโคลวาเล่ตรงเวลาในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2023 โดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใดความพยายามที่จะหลุดพ้นจากคุกของมหานันท์ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นในปี 2024 เขาได้ยื่นขอปล่อยตัวก่อนกำหนดโดยอ้างว่าเขาได้รับโทษมานานเกินกว่า 14 ปีแล้วอย่างไรก็ตามในวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2024 คณะกรรมการทบทวนโทษได้มีคำสั่งปฏิเสธคำร้องดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าเขายังไม่ครบกำหนด 14 ปีจริงเนื่องจากไม่นับช่วงเวลาระหว่างการถูกคุมขังระหว่างสอบสวนเข้าไปด้วยการตัดสินใจนี้ทำให้มหานันท์ไม่ยอมแพ้และได้ยื่นฟ้องต่อศาลสูงบอมเบย์สาขากลัวเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2024 เพื่อท้าทายคำสั่งของคณะกรรมการคดีนี้กลายเป็นจุดสนใจทางกฎหมายอีกครั้งเมื่อในวันที่ 10 ธันวาคม ปี 2024 ศาลสูงมีคำสั่งให้คณะกรรมการทบทวนโทษพิจารณาใหม่โดยให้คำนวณเครดิตช่วงเวลาระหว่างการถูกคุมขังเข้าไปด้วยคำสั่งศาลครั้งนี้เสมือนเป็นแสงสว่างที่เปิดโอกาสให้เขาอาจได้รับอิสรภาพอีกครั้งในอนาคตแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันชัดเจนจากคณะกรรมการว่าจะมีมติอย่างไรก็ตามหลังจากพิจารณาใหม่แต่ข่าวนี้ก็ได้สร้างความหวาดระแวงให้กับสังคมรัฐกลัวไม่น้อยว่าฆาตกรรายนี้อาจได้เดินออกจากคุกในเร็ววันนี้ในขณะที่กระบวนการยุติธรรมยังคงดำเนินไปภาพลักษณ์ของคดีนี้ก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งผ่านสื่อสมัยใหม่ในเดือนมีนาคมปี 2025
เมื่อสารคดีเชิงสืบสวนเรื่อง The Dupata Killer สารคดีเรื่องนี้ไม่ได้มุ่งเน้นที่ตัวฆาตกรเพียงอย่างเดียวแต่เจาะลึกไปที่ชีวิตของเหยื่อแต่ละรายความล้มเหลวของระบบยุติธรรมที่ปล่อยให้เขาลอยนวลนานถึง 15 ปีและคำถามสำคัญที่ว่าเขาจะได้รับอิสรภาพหลัง 15 ปีหรือไม่ซึ่งทำให้สังคมรัฐกลัวตื่นตระหนกและหันกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับคดีนี้อีกครั้งหนึ่งสื่อเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่บาดแผลจากอาชญากรรมของมหานันยังคงสดใหม่และเจ็บปวดสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียความสนใจจากสื่อทำให้คดีนี้ไม่ถูกปล่อยให้ลืมเลือนและเป็นการกดดันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ต้องพิจารณากรณีของเขาอย่างรอบคอบที่สุดในปัจจุบันปี 2026 มหานันในอายุ 57 ปียังคงถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางโคลวาเล่และยังไม่มีการรายงานว่าคณะกรรมการพิจารณาใหม่จะมีมติอนุมัติปล่อยตัวเขาหรือไม่สถานะของเขายังคงเป็นนักโทษที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุดรายหนึ่งของอินเดียแม้ว่าเขาจะมีอายุมากขึ้นแล้วแต่ความโหดเหี้ยมที่เขาก่อไว้ยังคงเป็นตำนานที่คอยเตือนใจผู้คนหากคุณชอบการเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคดีสำคัญที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังใหม่ในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ